การฟังเทศน์วันนี้จะให้เราท่านทั้งหลายนั่งกรรมฐานฟังเทศน์เพื่อให้พากันนั่งสมาธิทุกคนปรับปรุงที่นั่งของตนดูขยับให้มันห่างๆกันนิดหน่อยการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิทุกคนจัดแจงที่นั่งได้ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งคนแก่คนชรานั่งหมดทุกคนนั่นแหละเมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้หลับตาไม่ต้องดูคนโน้นคนนี้ดูใจเวลานี้จะได้ดูใจของเราเองดูตัวดูใจของเราว่าเดี๋ยวนี้เรานั่งขัดสมาธิเรียบร้อยหรือยังถ้าไม่ยังไม่เรียบร้อยก็คือว่านั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายของตัวให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตาเวลานี้การพูดจาปราศัยไม่ให้มีให้ตั้งอยู่ในความสงบส่วนรูปร่างกายเมื่อเรานั่งสมาธิภาวนาแล้วก็ให้อยู่ในท่าสงบไม่จำเป็นจริงๆเราจะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆทั้งหมดนั่งทำใจของเราให้สบายตั้งใจฟังธรรมไม่ใช่ตั้งใจคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่อมีอะไรไม่เอากายให้สงบวาจาให้อยู่ในท่าสงบจิตใจก็ให้อยู่ในท่าสงบหรือว่าใจให้จดจ่ออยู่ในการฟังธรรมไม่ให้ไปอดีตอนาคตเรื่องภายนอกอะไรทั้งหมดให้ยุติไปลงไปหมดเมื่อเรานั่งเรียบร้อยแล้วแม้ท่านจะตั้งนะโมพอเป็นพิธีก็ไม่ต้องประนมมือนั่งสมาธิฟังต่อไปเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นการฟังเทศน์วันนี้นั้นไม่ต้องนึกพุทโธคือทางคณะกรรมการต้องการอยากจะฟังอัฐิกังกระดูก300 ท่อนอันมีอยู่ในร่างกายของเราทุกคนจะได้เทศจะได้สอนจะได้บรรยายเรื่องกระดูกในตัวเรานี่แหละทุกคนมีโครงกระดูกอยู่ตามตำนานทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านจัดนับเรียกว่าได้300 ท่อนแต่หมอแผนปัจจุบันนับไม่ถึงเพราะว่าแผนปัจจุบันนี้เขานับแต่กระดูกแข็งกระดูกอักกระดูกอ่อนเขาไม่ได้นับก็เลยไม่ครบ300 ท่อนความจริงในโครงร่างกระดูกของเราเนี่ยมันมี300 ชิ้น300 อันเวลาฟังเราตั้งใจให้ดีรวมใจเข้ามาไว้ภายในเมื่อท่านอธิบายอย่างไรจิตของเราก็มุ่งไปในกระดูกที่ท่านอธิบายนั้นและให้มีสติเต็มที่จนเป็นมหาสติไม่ให้จิตคิดไปที่อื่น
เรียกว่าจดจ่ออยู่ในดวงใจของเรากับกระดูกนั้นอยู่บัดนี้เวลานี้ตามธรรมดาก็เรียกว่าเรายังมีชีวิตอยู่มีเนื้อหนังมังหักสังหุ้มห่อร่างกายอยู่ทุกคนแต่ว่าเวลาเราจะฟังธรรมอัฐิกังกระดูก300 ท่อนนี้ให้เรานึกว่าตัวเรานี่มันตายไปนานแล้วเนื้อหนังมังสังเดี๋ยวนี้ไม่ให้มองดูให้คิดว่าตัวเราทุกคนที่นั่งฟังธรรมอยู่นี่นั้นยังเหลือแต่กระดูกเป็นโครงกระดูกมันตายมาหลาย10 ปีแล้วบัดนี้ยังเหลือแต่โครงกระดูกเมื่อเรานึกอย่างนั้นแล้วก็ให้เพ่งมาที่กะโหลกศีรษะของเราเพ่งมาที่กระโบกตาตาของคนเรามี2 ข้างตานี่ก็ไม่ต้องมองให้เห็นเป็นลูกกระตามองให้เป็นโหว่เข้าไปเหมือนไข่ที่เขาเอาไปทำอาหารแล้วทิ้งไว้กระโดกตากระโบกตาเรานี่ก็เหมือนกันให้เพ่งมองเข้าไปแล้วไม่ให้ใจคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นการดูกระดูกนี้ถ้าใจเราแน่วแน่เท่าไรก็ชัดเจนขึ้นมาเวลานี้เป็นเวลาเรามองดูกระโบกตามันโหว่เข้าไปถ้าหากว่าจิตนี้มารู้จักว่ากระโบกตานี่มันโหว่เข้าไปไม่มีลูกกระตาก็ย่อมรู้ได้ในขณะนี้ว่าไม่สวยไม่งามกระบอกตากระดูกตานี่มันก็เป็นเหมือนกับผีหลอกอย่างนั้นแหละโวเข้าไปไม่สวยไม่งามเพราะมันยังแต่กระดูกกระบอกตาตาเราก็ไม่ต้องมองดูให้เป็นลูกกระตามองให้มันเป็นโวเข้าไปนี่แหละที่เราหลงรักหลงชังว่าตาดีตาสวยตางามนั่นไม่ใช่เสียแล้วถ้าเรามองดูกระดูกนี่แหละไม่มีใครสวยงามกว่ากันเท่ากันหมดแล้วกระบอกตานี่ถ้าหากว่ามันเหลือแต่กระบอกตาจริงๆแล้วไม่รู้ว่าตาหญิงตาชายไม่มีใครรู้ถ้าเหลือแต่กระดูกแล้วไม่มีใครเข้าใจว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นคนโน้นคนนี้ไม่ได้ทั้งนั้นลงสู่สภาวะธาตุกระดูกทีนี้เราก็เพ่งมองให้เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้ทีนี้ก็เลื่อนลงมาจากกระโบกตาทั้ง2 ข้างก็เป็นกระดูกแก้มกระดูกแก้มมันเป็นกระดูกนี่มันโหนกขึ้นมาหน่อยก็ดูให้เห็นต่ำกว่าแก้มกระดูกแก้มลงมาก็จะเป็นกระดูกดั้งจมูกกระดูกดั้งจมูกเนี่ยเป็นรูเข้าไปมีรู2 รูเข้าไปอันนี้ก็ดูให้เห็นในใจไม่ต้องเอาตาดูเอาใจดูตาใจคือจิตผู้รู้อยู่ในตัวในใจเรานี่แหละเพ่งมาโซที่เรียกว่ากระดูกจมูกกระดูกจมูกนี่ไม่ให้เห็นเนื้อหนังกระดูกเหมือนคนธรรมดาให้เหมือนคนที่ตายแล้วก็ยังเหลือแต่กระดูกจริงๆถ้ามองมานี่แล้วคนเราเมื่อไม่มีจมูกเนื้อหนังไม่มีก็เป็นของไม่งามเหมือนกัน
เหมือนกับผีหลอกแหละถ้าดูกระบอกตาแล้วก็มาดูกระดูกแก้มแล้วกระดูกดั้งจมูกเนี่ยเป็นรูเข้าไปไม่มีอะไรจะเรียกว่าสวยได้เป็นเหมือนผีหลอกอย่างนั้นแหละทีนี้ถ้าต่ำลงไปจากกระดูกดั้งจมูกนั้นก็จะเป็นกระดูกคางข้างบนกระดูกคางข้างบนนี้ยังเหลือแต่กระดูกไม่มีสวยงามที่เราไปเห็นลิงเห็นวานอนเห็นลิงว่าขี้ร้ายขี้เหร่แต่ถ้าเรามากำหนดถึงคางข้างบนแล้วมีฟันเป็นซี่ๆอยู่ก็จะเห็นว่ากระดูกคางนี่ไม่สวยไม่งามเลยเป็นกระดูกคางผีหลอกแต่คนเราไปเห็นลิงก็ว่าลิงไม่งามถ้ามากำหนดกระดูกคางของเราให้เห็นแจ้งในจิตจะเห็นว่าไม่งามเหมือนกันยิ่งร้ายกว่าวานอนกว่าลิงทีนี้เมื่อเราดูฟันเป็นซี่ๆตลอดทั้งข้างบนนั่นแหละแล้วก็ดูคางข้างล่างคางข้างล่างของคนเรานั้นมันแขวนอยู่ด้วยเส้นเอ็นในคางข้างล่างนี้ก็เป็นกระดูกฟันเหมือนกันแล้วก็ดูให้เห็นว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเอาจิตดูจนรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดูให้มันชัดแจ้งในจิตให้เห็นว่าคางข้างล่างนี้ตามธรรมดามนุษย์คนเราที่ยังไม่ตายโน้นก็เรียกว่าปากคนเราคางข้างบนข้างล่างนี่เป็นครกเป็นสากสำหรับบดเคี่ยวอาหารหรือว่าเป็นครกตำน้ำพริกก็ว่าได้แต่ว่าครกสากคนเราตำน้ำพริกนั่นตำลงข้างบนตำข้างบนลงไปหาล่างแต่ครกสากธรรมชาติคือคางของเราเนี่ยมันเอาคางข้างล่างเป็นสากกระทบขึ้นมาข้างบนเวลาบดเคี่ยวอาหารเวลาบริโภคอาหารดื่มน้ำบริโภคอะไรก็ตามมันเอาคางข้างล่างนี่ตำขึ้นมากระทบขึ้นมาทีนี้ถ้าคนเราถ้าผู้ใดสังเกตเวลาคนแก่ชรา80-90ไปหน้าเนื้อหนังมังสังมันจะหมดไปเวลาคนแก่คนชราทานอาหารกินข้าวจะมองเห็นคางข้างล่างนี่แหละแกว่งไกวเหมือนกับว่าแกว่งอยู่ล่องแร่งล่องแร่งนี่แหละอธิกังกระดูก300ท่อนให้เราดูไปตามนี้ทีนี้เมื่อเราดูคางข้างบนข้างล่างและฟันเป็นซี่ๆได้ดีแล้วก็ให้ดูกะโหลกศีรษะของคนเรากะโหลกศีรษะนี้มันห่อหุ้มมันสมองไว้แต่มันเป็นกระดูกที่เรียกว่าเข้ากันเป็นซิกๆหรือว่าเข้าสลับกันทั่วไปในกะโหลกศีรษะก็ให้ดูข้างซ้ายกะโหลกข้างซ้ายเป็นยังไงดูกะโหลกข้างขวาเป็นยังไงดูกะโหลกข้างหลังเป็นอย่างไรแล้วก็ดูกะโหลกส่วนบนเป็นอย่างไรจะเห็นว่ากะโหลกศีรษะของคนเหล่านี้ก็ไม่น่าดูมากน่ารักใคร่พอใจประการใด
เมื่อยังเหลือแต่กะโหลกไม่สวยไม่งามโวกโวไปหมดทุกส่วนทุกประการคำที่ว่าสวยงามย่อมไม่มีกะโหลกศีรษะนี้ก็เป็นผีหลอกอันหนึ่งถ้าพิจารณาเห็นแจ้งว่ากะโหลกศีรษะนี้ไม่ใช่ดิบดีประการใดเจตอย่าได้มาหลงอัฐิกังกระดูก300 ท่อนนี่เลยเพ่งดูให้มันรู้แจ้งในใจในตัวเราทุกคนเมื่อเห็นกะโหลกศีรษะแล้วทั่วถึงแล้วข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างกะโหลกศีรษะนี่ตั้งอยู่บนกระดูกคอเพ่งดูให้รู้แจ้งคือกระดูกคอของคนเรานั้นตั้งอยู่บนกระดูกสันหลังต่อกับกระดูกสันหลังแต่เป็นกระดูกพิเศษคือว่าเลื่อนไปเลื่อนมาได้เมื่อมันเลื่อนได้อย่างนี้แหละเวลาคนเราจะดูข้างไหนก็เลื่อนเอาที่คอนี้ก็ดูให้เห็นนะกระดูกกะโหลกศีรษะมันมาตั้งกระดูกคอท่อนบนกระดูกคอท่อนล่างต่อกับกระดูกสันหลังในกระดูกสันหลังนี้กองกระดูกเง่าแขนกระดูกเกิ้งกระดูกเง่าแขนนี้ต่อกับกระดูกสันหลังอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นแขนท่อนบนทั้งสองข้างแขนท่อนล่างทั้งสองข้างแขนนี้ก็มีกระดูกท่อนล่างมีกระดูกอยู่2 กระดูกข้างละ2คือเวลาคนเราที่เกิดมาในโลกนี้จะต้องมีทำการงานธรรมชาติมันก็สร้างให้กระดูกแขนท่อนล่างนี่เป็น2 ดูกมันจะได้ทนทานธรรมชาติมันจัดการเองก็ดูให้เห็นดูท่อนบนดูท่อนล่างทั้งสองข้างว่าเป็นอยู่อย่างนี้ที่ว่าอัฐิกังกระดูก300 ท่อนทีนี้ต่อลงไปอีกกระดูกมือกระดูกมือนี่ก็เป็นท่อนๆเป็นข้อเพ่งดูในใจเราให้รู้มาจออยู่ที่ข้อมือทีนี้ก็มีนิ้วมือเป็นข้อต่อออกไปอีกนี่แหละคือว่ากระดูกอัฐิกังกระดูกต้องดูจนให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเองอย่ามาสำคัญผิดคิดว่าตัวเราสวยเรางามถ้าเราดูถึงขั้นกระดูกแล้วเห็นแจ้งตามความเป็นจริงจิตใจก็ย่อมถอนกิเลสราคะโทสะโมหะได้เพราะร่างกายสังขารนี่มันกองกระดูกจริงๆไม่มีอะไรจะดีวิเศษไปกว่ากองกระดูกอันนี้ให้รีบกำหนดพิจารณาดูว่าตลอดปลายมือตลอดป้องแขนท่อนล่างท่อนบนก็เกี่ยวโยงติดต่อเข้าไปถึงกระดูกสันหลังทีนี้เมื่อเราดูนี่แล้วก็ดูกระดูกหน้าอกหรือกระดูกไหปลาล่าก็ว่าถ้าเอาคอออกแล้วก็เหมือนไหปลาล่าที่เขาใส่ปลาล่าอย่างนั้นแหละกันแมลงวันก็ให้พากันกำหนดเพ่งดูคำว่ากระดูกนี้กระดูกนี้ไม่ใช่สวยงามถ้าเราเพ่งดูให้รู้แจ้งในใจให้ใจมันเห็นจะเห็นว่าไม่สวยไม่งามเลยเป็นท่อนๆ
จากกระดูกมือก็เป็นกระดูกนิ้วมือนิ้วโป้นิ้วใหญ่นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเป็นข้อก็ให้ดูทุกข้อดูทุกนิ้วมือนั้นจิตอย่าได้มาหลงอัฐิกังกระดูก300 ท่อนแม้จิตจะหลงว่าสวยว่างามก็ไม่ถูกเพราะว่าถ้าลงถึงกระดูกแล้วไม่มีอะไรสวยงามที่กำหนดอย่างนี้เพื่อให้จิตใจมันถอนความยึดถือร่างกายสังขารกองกระดูกของตัวเองเมื่อดูแขนทั้งสองจนกระทั่งมือนิ้วมือข้อแล้วก็มาดูกระดูกข้างกระดูกหน้าอกกระดูกแขนซ้ายแขนขวาก็ต้องดูกระดูกนี่มันมารวมอยู่ที่ไหล่ที่บ่าที่ไหล่ถ้าอยู่ข้างหน้าเรียกว่ากระดูกหน้าอกมันอยู่ข้างเรียกว่ากระดูกข้างก็ให้ดูให้รู้แจ้งในใจเพ่งดูไปเลยดูทำใจให้นิ่งแล้วก็เพ่งดูให้รู้แจ้งมันไม่คงทนจริงๆกระดูกนี้กระดูกหน้าอกหรือกระดูกในคอนี่เขาว่าเป็นกระดูกอย่างหนึ่งคือว่ากระดูกไหปลาล่าเหมือนกับไหปลาล่าเขากันไม่ให้แมลงวันไปไต่ตอมเข้าไปได้กระดูกหน้าอกกระดูกคอของเราต่อกับกระดูกสันหลังนี้กระดูกข้างออกข้างก็ให้ดูให้เห็นตามความเป็นจริงคือจิตมันเห็นอย่างไรก็รู้ตามไปกับสิ่งที่นั้นจะเห็นว่ากระดูกนี้ไม่ใช่สวยงามยิ่งไม่มีเนื้อไม่มีหนังหุ้มห่อเหลือแต่กระดูกจริงๆนั้นน่าเกลียดน่ากลัวเป็นเหมือนกับว่าเป็นซากศพเป็นซากอสุภะเป็นซากกองกระดูกอัฐิกังกระดูก300 ท่อนเป็นอยู่อย่างนี้ให้ดูให้รู้แจ้งในใจทำใจของเราให้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงว่าที่แท้ก็คือกระดูกนั่นเองไม่มีอะไรวิเศษไปกว่านั้นแต่ว่าอัฐิกังกระดูก300 ท่อนกระดูกข้างนั้นคือมันอยู่ข้างสมัยเมื่อคนเรายังไม่ตายจิตนี้มันมายึดเอาถือเอารูปประขันร่างกายกองกระดูกอันนี้ว่าเป็นของสวยของงามแท้ที่จริงแล้วกระดูกข้างกระดูกบั้นเอวกระดูกสันหลังเนี่ยไม่ใช่ของสวยของงามเลยคอยจะแตกจะดับอยู่ตลอดเวลามีภัยอันตรายรอบด้านจึงให้พากันนึกน้อมเจริญภาวนาเข้ามาภายในร่างกายกองกระดูกของตัวเองของคนอื่นไม่เกี่ยวมันก็เหมือนกันนั่นแหละถ้ารู้ของเราของเขามันก็รู้ดังนั้นให้รวมใจเพ่งดูอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของเราเองกระดูกสันหลังนั่นเป็นท่อนต่อกันลงไปแต่มันมีกระดูกข้างงอกออกมาอีกเป็นเครื่องกั้นเวลามนุษย์ยังไม่ตายไปหกล้มไปอะไรก็ตามภัยอันตรายก็ไม่มีเพราะกระดูกข้างมันช่วยรักษาต่อลงไปอีกก็เรียกว่ากระดูกบั้นเอวกระดูกบั้นเอวนี้เป็นกระดูกไม่มีกระดูกข้างแต่เป็นกระดูก
เป็นท่อนๆเหมือนกันก็ไปต่อกระดูกตะโพกกระดูกตะโพกกระดูกเกร็งเจกระดูกเง่าขามารวมกันอยู่ที่นี้ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาก็กำหนดพิจารณาให้รู้จักว่านี่มันกองกระดูกเขาไม่รู้อะไรจิตใจคนเรานี่แหละเป็นผู้รู้ว่ากระดูกมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อเรากำหนดไปถึงกระดูกตะโพกก็มีกระดูกเง่าขาจากเข่ามาเป็นกระดูกจนถึงเง่าขาเง่ากระดูกทั้งสองข้างก็ให้เพ่งดูให้มันเห็นตามความเป็นจริงคือมันเห็นอย่างไรเราก็กำหนดไปตามอย่างนั้นก่อนว่าในตัวเรามันมีกองกระดูกอย่างนี้อัฐิกังกระดูก300 ท่อนเราต้องกำหนดพิจารณาให้เกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมาให้เต็มที่ถ้าเราไม่กำหนดพิจารณาเวลานี้ก็ไม่มีเวลาใดจะกำหนดพิจารณาได้เวลาเรานั่งกรรมฐานนั่งสมาธิภาวนาเป็นโอกาสอันดีที่จิตใจเราจะได้ดูอัฐิกังกระดูก300 ท่อนมันมีอยู่ในตัวเราเดี๋ยวนี้เวลานี้ทุกคนเมื่อเราดูกระดูกที่มาต่อตะโพกนี่แล้วก็ดูลงไปกระดูกขาท่อนบนมันจะมาต่อกับกระดูกตะโพกกระดูกเกร็งเกเนี่ยแล้วก็ส่วนล่างก็ต่อกับกระดูกแข้งที่มันขึ้นมากระดูกเข่านี่กระดูกขาท่อนล่างกระดูกแข้งท่อนบนมันมีเป็นกระดูกพิเศษอันหนึ่งเรียกว่าเป็นกระดูกต้านทานในสมัยที่มนุษย์คนเรายังมีชีวิตไปมาได้อยู่เวลายกของหนักแบกของหนักกระดูกนี่มันจะไม่หลุดเขาเรียกว่ามีกระดูกสะบ้าหัวเข่าเป็นกลมๆแบนๆอันนี้เวลามันจะหลุดก็อาศัยกระดูกสะบ้านี่ช่วยไว้เพราะคนเรานั้นตามธรรมดาถ้าเรายืนเราเดินแล้วความหนักมันจะถ่วงลงไปถ้ายิ่งเราแบกหามของหนักก็ยิ่งไปอีกนี่ให้ดูลงไปทั้งสองข้างขาสองข้างข้างซ้ายเป็นอย่างไรข้างขวาเป็นอย่างไรส่วนมากมันก็เหมือนกันเมื่อกระดูกนี้ต่อหัวเข่าแล้วก็มีกระดูกแข้งกระดูกแข้งนี่ก็เป็น2 ดูกเหมือนกันเพราะว่าธรรมชาติมันสร้างมาให้เวลาทำการงานยกของหนักแบกของหนักหามของหนักอะไรต่อมิอะไรนั้นกระดูกแข้งมันจะช่วยได้ถ้ามี2 ดูกแล้วมันก็ช่วยได้มีกำลังดีก็ดูให้เห็นเพ่งดูในใจไม่ต้องไปคิดไปก่อนถ้าจิตของเราวางเฉยนิ่งได้แล้วมันเห็นเองไม่ต้องไปบังคับบัญชาให้เห็นมันมีความเกิดมาแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้เราต้องให้ดูว่ากระดูกแข้งทั้งสองข้างก็เป็น2 ดูกกระดูกแข้งก็ไปต่อกระดูกเท้ากระดูกเท้าก็เป็นท่อนๆเหมือนกันที่ว่ากระดูกเท้าก็คือว่ากระดูกกระดูกแข้งท่อนล่างส้นล่างมันไปตั้งอยู่ที่กระดูกเท้าแล้วไปเท้าไว้ไปตั้งไว้ไปเท้าไว้เป็นท่อนๆอีกเหมือนกันทั้งสองข้างแล้วก็มีกระดูก
นิ้วนิ้วเท้ากระดูกนิ้วโป้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยกระดูกนิ้วเท้านี่ก็เป็นข้อเป็นท่อนดูให้เห็นว่าร่างกายของเรานี้มันกองกระดูกใครจะมาเห็นว่าสวยว่างามก็ตามแต่พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านไม่เห็นว่าเป็นของสวยของงามท่านเห็นเป็นโครงล่างหรือว่าเป็นเหมือนกับผีหลอกมันหลอกไม่สวยไม่งามมันหลอกให้เห็นว่าเป็นของสวยงามดังนั้นเราต้องกำหนดพิจารณาไว้ก่อนให้มันเห็นกระดูกของเราเองจิตมันก็เฝ้าร่างกายกองกระดูกอยู่ทำไมไม่เห็นคือว่าไม่พิจารณาไม่น้อมนำเข้ามาส่วนมากนั้นก็คือว่าถ้าลืนตามาแล้วก็ดูโน่นดูนี่ออกไปภายนอกเสียหมดทุกอย่างไม่ได้มาดูกองกระดูกของตัวเองกองกระดูกนี้ก็ให้กำหนดเวลาภาวนากำหนดด้วยสติปัญญาของตัวเองเมื่อจบแล้วก็ไม่เอาเท่านั้นดูกระดูกข้างล่างขึ้นมากระดูกนิ้วเท้าเป็นข้อก็ให้เห็นในจิตว่ามันเป็นอย่างนี้กระดูกเท้ามันเป็นท่อนก็ให้ดูแล้วกระดูกแข้งทั้งสองข้างมันมาตั้งอยู่เนี่ยมาอยู่บนกระดูกเท้าเนี่ยหลังเท้าดูขึ้นมาจนถึงกระดูกหัวเข่ากระดูกสะบ้ากระดูกขากระดูกแข้งมีสองท่อนกระดูกใหญ่เป็นสามเหลี่ยมกระดูกเล็กเพื่อช่วยไม่ให้มันหักง่ายก็ดูให้มันเห็นในจิตทั้งสองข้างกระดูกขาท่อนบนมันก็มาจดต่อที่กระดูกตะโพกกระดูกเกงเกนมันมีรอยบุ๋มเข้าไปเพื่อไม่ให้หลุดในสมัยที่ยังไม่ตายถ้าตายแล้วยังเหลือแต่กระดูกที่เรามองเห็นนี่มันไม่รู้สึกเจ็บปวดอย่างไรแหละดูขึ้นมาจนถึงกระดูกบั้นเอวกระดูกสันหลังกระดูกข้างสำหรับป้องกันตับไตไส้พุงหัวใจม้ามตับปอดทั้งหมดนี่กระดูกข้างมันป้องกันไว้มีอะไรมาถูกตามเข้าไม่รุนแรงก็ไม่ถึงจะแตกจะตายได้ก็ให้ดูนะดูกระดูกขึ้นมาเลื่อยขึ้นมาจนถึงกระดูกหน้าอกกระดูกไหปลาล่ากระดูกเง่าแขนกระดูกสันหลังกระดูกเง่าแขนต่อออกจากกระดูกสันหลังมาสุดเป็นกระดูกเง่าแขนเบื้องบนแล้วกระดูกแขนขะท่อนล่างกระดูกมือกระดูกนิ้วมือดูให้มันเห็นเป็นข้อจิตไม่ให้คิดไปที่อื่นดูลงไปแล้วก็ดูขึ้นมาถึงกระดูกคอกระดูกคอเป็นกระดูกพิเศษเลื่อนได้ทำใจของเราให้เย็นให้สบายเพ่งดูในจิตมันเห็นเองกระดูกคอตั้งอยู่บนกระดูกสันหลังท่อนทางล่างข้างบนเรียกว่าต่อกันกับกระดูกกะโหลกศีรษะกระดูกคางกระดูกกะโหลกศีรษะกระดูกคางข้างล่างกระดูกคางข้างบนกระดูกฟันเป็นซี่ก็ดูให้เห็นอยู่ข้างบนข้างล่างแล้วก็กระดูกดั้งจมูกเป็นรู2 รูกระดูกแก้มกระดูกกระบอกตาดูให้เห็นการภาวนานั้นถ้าจิตไม่สงบดูอยู่อย่างนั้นแหละจนติดตานั่งก็เห็นนอนก็เห็นยืนเดินไปมาที่ไหนก็เห็น
แม้กระทั่งเดินไปที่ไหนๆก็เห็นกระดูก300 ท่อนของตัวเองมันเดินไปอย่างนั้นแหละดูให้เข้าใจในใจของเรานั้นอย่ามาเห็นว่าตัวเราเป็นของมั่นคงถาวรไม่ได้อัฐิกังกระดูก300 ท่อนนี้มันรอวันแตกวันทำลายอยู่จิตเราอย่าได้ประมาทต้องดูให้แจ้งในจิตจนถึงกะโหลกศีรษะในกะโหลกศีรษะก็ไม่เห็นให้เห็นเป็นมันสมองก็ไม่ต้องเอาให้เป็นโครงกระดูกจะเห็นว่ามันเข้ากันเป็นซีกเรียกสลับกันเพื่อไม่ให้กะโหลกศีรษะแตกง่ายๆธรรมชาติมันสร้างมาอย่างนี้จิตใจเราทุกคนก็อยู่ในร่างกายอยู่ในกองกระดูกนี่แหละแต่ไม่ค่อยได้พินิจพิจารณาประการใดวันนี้เวลานี้เราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังอธิกังกระดูก300 ท่อนแต่ไม่ต้องการจะให้ฟังอย่างเดียวให้เรานำไปคิดอ่านพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงว่าที่แท้ตัวเราตัวเขาก็คือว่าอธิกังกระดูก300 ท่อนดีๆนั่นแหละอย่ามาหลงรักอย่ามาหลงชังอย่าไปเกลียดกันอย่าไปฆ่าฟันลันแทงกันคนเราฆ่าฟันลันแทงก็คือเอากระดูก300 ท่อนนี่แหละมันเอาไปฆ่าคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเมื่อผู้ใดมาพินิจพิจารณาอยู่ทุกวันคืนเดือนปีไม่ทอดทุละชั่วชีวิตของเราเวลานั่งกระดูก300 ท่อนนั่งสมาธิก็ดูมันนั่งธรรมดาก็ดูอธิกังกระดูก300 ท่อนเวลายืนขึ้นเป็นอย่างไรก็ดูมันไปเวลามันเดินเป็นอย่างไรก็ดูกระดูก300 ท่อนมันเดินเวลามันโกรธให้กันด่าให้กันว่าให้กันก็ดูกระดูก300 ท่อนมันเวลากินก็ดูกระดูก300 ท่อนมันกินเวลามันนอนก็ดูกระดูก300 ท่อนมันนอนเพ่งดูในกองกระดูกนี้ตลอดเวลาจนมองเห็นแจ้งชัดเห็นคนก็เห็นกระดูกไปพร้อมกันคนเดินมาก็ใจก็นึกให้เห็นว่านั่นกระดูก300 ท่อนเดินมาเวลาเดินไปก็กระดูก300 ท่อนเดินไปจิตให้รู้ว่าไม่มีอะไรวิเศษวิโสไปจากกระดูก300 ท่อนนี้ภาวนาให้เห็นตลอดตั้งแต่เราหัดภาวนาไปดูไปจนถึงวันแตกวันตายจิตใจจะไม่วุ่นวายประการใดเพราะว่าร่างกายคำว่าตัวเราของเราตัวข้าของข้าตัวกูของกูนี่ที่แท้ก็คือกระดูก300 ท่อนนั่นเองให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาจริงๆอย่าเพียงแต่ว่านึกคิดไปเอาให้เห็นแจ้งภายในจิตใจของตนไม่ต้องไปถามใครของมีอยู่ทำไมไม่รู้ไม่เห็นที่ไม่รู้ไม่เห็นนั่นคือจิตไม่สงบตั้งมั่นตั้งหากถ้าจิตเราสงบตั้งมั่นแล้วเห็นได้ทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะนี่แหละเราท่านทั้งหลายอธิกังกระดูก300 ท่อนนี้ไม่ใช่มีแต่ของคนอื่นมีอยู่ในตัวของเราแต่จิตนี้มันประมาทกระดูกมีอยู่ไม่ดูไปดูกองกระดูกคนอื่นกองกระดูกของตัวเองไม่ดูไม่พินิจพิจารณาจึงได้เกิดความโกรธความอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันตอนนี้ไปเมื่อเราได้ยินได้ฟังอธิกังกระดูก300 ท่อนแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปพินิจพิจารณาแล้วทำในใจให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงมันเป็นจริงอยู่อย่างใดก็รู้ตามความเป็นจริงนั้นนี่เป็นอุบายภาวนาในทางพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง
เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศเวลานี้เรื่องราวใดอดีตอนาคตภายนอกออกไปเราไม่ต้องเกี่ยวให้ถือปริมณฑลหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละให้จิตใจฟังอยู่สงบอยู่นึกถึงคนพระพุทธเจ้าอยู่ภายในดวงใจอันพระพุทธเจ้านั้นก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นพระองค์นั่งขัดสมาธิภาวนาใต้ร่มไมโพธิ์ผินหลังให้ต้นไมโพธิ์ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกผินหน้าไปทางทิศตะวันออกเมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้ตั้งสัตย์อธิษฐานลงไปว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆแม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีจะตั้งใจภาวนาจนให้ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนวันนี้ต่างหากว่าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็จะยอมตายในที่นั่งภาวนาที่นั้นแสดงว่าน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั้นแน่วแน่ที่สุดยอมตายทีเดียวไม่ต้องไปแสวงหาอาหารมาฉันมาเสวยอีกนี่คือว่าพระองค์ตัดอารมณ์ภายนอกไม่ให้จิตใจหวั่นไหวสั่นสะเทือนไปตามเรื่องราวต่างๆเมื่อพระองค์ตั้งใจอย่างนั้นแล้วก็เป็นอันว่าเด็ดขาดภายนอกจะอะไรอะไรก็ตามท่านยอมตายในที่นั่งแล้วบทภาวนาของพระพุทธเจ้าของเราก็กำหนดอานาปานลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ภาวนาเวลาลมสูดลมเข้าไปมันก็ผ่านดวงจิตดวงใจเข้าไปผู้ที่รู้ว่าลมเข้าไปหรือรู้ว่านึกพุทโธคือจิตใจของคนเรานั่นเองเวลาลมออกมาก็ผ่านดวงใจผ่านจิตใจผู้รู้อยู่ในตัวนั่นแหละส่วนธาตุลมคือมีหน้าที่เข้าออกไม่รู้จักบุญบาปประการใดที่เรารู้ว่าลมหายใจเข้าออกคือดวงใจของเราทุกคนพระพุทธเจ้าก็สงบเอาลมหายใจมัดจิตใจไว้แล้วก็มัดจริงๆด้วยจนไปไหนมาไหนไม่ได้จิตก็ย่อมสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาและในคืนวันนั้นเองพระองค์ก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณปรากฏการมาจนถึงคนเราสมัยนี้ว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใต้ต้นไมโพแล้วเราท่านทั้งหลายก็อย่าเข้าใจว่าการนั่งภาวนาเล็กๆน้อยๆนี้ไม่สำคัญคือเป็นบทเรียนบทตั้งต้นถ้าเราพยายามหัดไปทุกวันทุกคืนไม่ประมาทวันละเล็กละน้อยก็ให้ทำก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกคืนนั้นทำเพื่อเป็นการฝึกกายบ้างฝึกวาจาบ้างฝึกใจบ้างรวมจิตรวมใจให้มาสงบภายใน
การนั่งภาวนานั้นไม่ต้องไปเลือกสถานที่เราอยู่ไหนก็ภาวนาที่นั้นในบ้านในเรือนในที่อยู่อาศัยของเราก็ให้ถือว่าที่เราอยู่เราหลับเรานอนนั่นก็เป็นที่ภาวนาทางนั้นแหละและให้ตั้งใจทำทุกคืนไปด้วยเมื่อเราสังเกตให้ดีนั้นจะรู้ได้เข้าใจทีเดียวว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกเมื่อเรานึกพุทโธหรือฟังธรรมก็อาศัยลมหายใจเข้าออกนี้ยังอยู่ผู้เทศก็เอาลมหายใจนั่นเองเทศถ้าไม่มีลมหายใจก็เทศไม่ได้ผู้ฟังก็ต้องอาศัยลมหายใจเข้าออกยังมีอยู่นี่แหละที่ลมหายใจเข้าและออกนี่เป็นอุบายภาวนาทีเดียวเตือนมรณะกรรมฐานให้เราท่านทั้งหลายรู้ด้วยว่าชีวิตของคนเรานั้นมีความตายเป็นผลที่สุดลมเข้าออกเท่านี้แหละถ้าลมเข้าไปแล้วเกิดติดขัดอย่างใดอย่างหนึ่งลมออกมาไม่ได้เราก็ตายใครๆก็ตามต้องหมดชีวิตลงไปหรือลมหายใจที่ออกไปแล้วเกิดติดขัดสูดลมหายใจเข้ามาไม่ได้คนนั้นก็ตายอีกในขณะที่เรากำหนดลมเข้าลมออกก็เตือนด้วยมรณะกรรมฐานว่าตัวเรานี่ใกล้ความตายที่สุดลมเข้าไปออกไม่ได้ก็ตายลมออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายมรณังเมภาวิสติให้นึกถึงอยู่เสมออย่าประมาทถ้าจิตนี่เกิดประมาทมัวเมาไม่มองเห็นมรณะภัยคือความตายจิตมันก็เพลิดเพลินไปบ้างเศร้าโศกเสียใจบ้างเพราะไม่ได้มาภาวนาให้เห็นแจ้งว่าชีวิตของคนเรานั้นอาจจะตายได้ทุกลมหายใจเราไม่ควรประมาทยังเด็กอยู่ก็ให้ภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกยังหนุ่มโยก็ภาวนาพุทโธให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกส่วนอิริยาบถที่ให้นั่งสมาธินี้คือว่าเป็นการฝึกข้อแรกเท่านั้นเองแหละอันภาวนาจริงๆท่านไม่ได้หมายเอาเพียงแค่กิริยาการนั่งนี้คือทุกอิริยาบถยืนก็ภาวนาพุทโธได้รวมจิตรวมใจให้สงบระงับได้จะยืนแบบไหนก็ตามก็ภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจนั่งแบบไหนก็ให้ภาวนาได้ยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถนั่นแหละให้นึกให้เจริญเตือนใจของเราให้ได้ทุกขณะทุกเวลาไม่ให้จิตประมาทมัวเมาเข้าใจว่าเราไม่แก่เราไม่เจ็บไม่ไข้และเราไม่ตายง่ายๆไปคิดเอาเองไม่ได้เพราะเกิดมาแล้วท่านว่าเป็นวันตายได้ทุกวันเป็นเดือนตายได้ทุกเดือนเป็นปีตายได้ทุกปีเพราะชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรเป็นนิมิตหมายไม่ได้เขียนป้ายไว้เขียนไม่ได้เพราะมันตายได้ทุกลมหายใจเข้าออกเตือนใจของเราเพื่อให้ใจของเราระลึกมองให้เห็นว่าความตายนี้หนีไม่พ้นเราจะต้องรีบทำบุญให้ทานรักษาศีลห้าศีลแปดสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนไม่ให้ใจประมาทมัวเมาจะได้ปฏิบัติบูชาภาวนาไปทุกวันคืนเดือนปี
ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่พระพุทธเจ้าท่านเตือนว่าอย่าได้ประมาทประมาทไม่ได้ผู้ใดประมาทก็เหมือนคนตายแล้วธรรมดาคนตายแล้วจะทำบุญให้ทานก็ไม่ได้จะรักษาศีลห้าก็ไม่ได้จะมาฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างเราท่านทั้งหลายมานั่งฟังเทศน์นั่งกรรมฐานอยู่เดี๋ยวนี้ก็มาไม่ได้ถ้าตายแล้วเดี๋ยวนี้จิตใจยังคลองอยู่ในร่างกายสังขารนี้อันนี้แหละจึงเป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคนจะต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาที่มีการฟังก็คือว่าเป็นการปรับความเข้าใจให้ถูกต้องเวลาเราอยู่คนเดียวนั่งคนเดียวนอนคนเดียวยืนเดินไปมาในที่ใดๆก็ตามให้เรารู้จักว่าในที่ใดๆไม่เลือกสถานที่เราอย่าไปคิดว่าขอให้ข้าพเจ้าได้ไปในถ้ำในป่าในภูเขาในที่วิเวกอย่างโน้นอย่างนี้เสียก่อนจึงจะภาวนาเราต้องคิดให้รู้ว่าถ้าความตายมาถึงเข้าเราจะไปเอาถ้ำเอากวนที่ไหนเอาป่าเอาเขาที่ไหนมาเป็นที่ภาวนาเราอยู่ไหนก็ภาวนาที่นั้นแหละมีลมหายใจเข้าอยู่หายใจออกอยู่ที่ไหนก็ภาวนาที่นี่แหละให้จิตใจของเราสงบแน่วแน่มั่นคงลงไปในหัวใจท่านต้องการจิตใจสงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้วจิตใจดวงนั้นจะได้มีสติความระลึกได้ท่านให้ลึกอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมระลึกอยู่ในกายระลึกอยู่ในจิตระลึกอยู่ในความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายของเราของเขาของคนและสัตว์โลกทั้งหลายว่าอะไรในโลกนี้ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปและความตายนี่ก็ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะด้วยไม่ได้เลือกว่าเป็นสมณะนักบวชเป็นญาติเป็นโยมยกเว้นไม่มีแม้องค์พระพุทธเจ้าเมื่อถึงวัยแก่ชราภาพ80 ปีความตายก็ไม่ยกให้อันนี้เราจะมานิ่งนอนใจไม่ได้ทุกคนจะต้องตั้งใจตั้งแต่วาระนี้วันนี้เดือนนี้ปีนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะที่เราว่าวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่คำว่าใหม่ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติบูชาภาวนาไม่มีอะไรใหม่ดีขึ้นมีแต่จะทำความชั่วเสียหายคิดในใจก็เป็นไปเพื่อความอิจฉาพยาบาทไม่มีอะไรใหม่พูดจาปราศัยก็ไม่เรียบร้อยอันนี้ก็ไม่ใหม่ถ้าใหม่ก็คือว่ากายก็ดีกายมีศีลมีทานกายมีภาวนาวาจามีศีลมีธรรมจิตใจมีธรรมะธรรมโมเป็นเครื่องเจริญอยู่ในตัวในใจเป็นจิตใจที่เราตั้งมั่นในธรรมะปฏิบัติตั้งไว้ในหัวใจรวมกำลังตั้งมั่นอยู่ณภายในไม่โกรธให้ใครไม่โลภอยากได้ของใครไม่พยาบาทอาฆาตจองเวรใครมุ่งให้แก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทุกทวนหน้าจงมีความสุขกายสบายใจอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเมื่อเราปรับปรุงจิตใจของเราในระยะปีใหม่มาถึงนี้ให้มีศีลธรรมกรรมฐานอยู่ในจิตในใจจนรวมและรักษาเอาจิตใจของเราได้ทุกขณะทุกเวลานั่นแหละเรียกว่าใหม่
แม้รูปร่างกายเก่าก็ตามแต่ว่าสติปัญญาการภาวนาในใจของเรานั่นมันเป็นของใหม่ขึ้นมาความโกรธมีอยู่ที่ไหนก็ตามเข้าไปละความโกรธในใจนั้นจนความโกรธไม่มีในใจนั่นจึงเรียกว่าของใหม่ความโลภในใจมีอยู่ก็ตามเข้าไปละด้วยภาวนาในใจจนความโลภนั้นหมดไปเรียกว่าใหม่ความหลงรูปหลงนามหลงกายหลงใจหลงสมมุตินิยมที่โลกเขาสมมุติไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงเรียกว่าหลงความหลงเหล่านี้และปีใหม่มาถึงเราจะต้องภาวนาแก้ไขให้จิตใจนี้ผ่องใสสะอาดในปีใหม่เราจะต้องละการทำบาปด้วยกาในทางกายไม่พูดบาปในทางวาจาไม่คิดบาปในทางใจเมื่อเราทำแต่บุญกุศลทำแต่คุณงามความดีมีจิตใจอันผ่องใสสะอาดอยู่นั่นแหละศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ให้เราท่านทั้งหลายไม่เลือกว่าคฤหัสถ์และบรรพชิตให้พากันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ใช่เพียงแต่ว่าให้พูดได้แต่ไม่ทำไม่ได้ประโยชน์เมื่อเราพูดได้เราก็ทำให้ได้ด้วยเราพูดอะไรเราต้องทำสิ่งนั้นให้ได้พูดว่าการทำบาปไม่ดีก็อย่าไปทำบาปอีกให้ทำแต่บุญกุศลความดีขึ้นมาแทนที่รวมแล้วก็คือว่าให้รักษาใจภาวนาอยู่ในดวงใจนั่งที่ไหนก็ภาวนาในใจรวมจิตใจเข้ามาภายในอันความว่าวุ่นในใจของคนเรากับอารมณ์เรื่องราวของโลกนั้นมันเป็นธรรมดาอยู่เองถ้าสติสมาธิปัญญาวิชาความรู้ในทางธรรมปฏิบัติยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ในกายวาจาจิตของเราแล้วก็วุ่นวายไปตามโลกไปตามเขาว่าอย่างไรเราก็หลงไหลไปตามโลกเขาว่าเพราะจิตไม่ตั้งมั่นเป็นจิตลวนเลไม่สงบตั้งมั่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวทางที่เราจะประกอบกระทำในเวลานี้นั้นตั้งใจตั้งจิตลงไปรวมจิตใจลงไปณภายในนั้นให้ใจของเราทุกดวงใจมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจมองเห็นชาติความเกิดเป็นทุกข์จริงๆเกิดมาแล้วก็มีแต่เรื่องทุกข์เห็นชราความแก่มีอยู่ในตัวเราตลอดเวลาเห็นพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดกาลไม่สำคัญผิดคิดว่าเราอยู่ดีสบายเพลิดเพลินหัวเราะอยู่เพราะสิ่งทั้งหลายอันปรากฏการอยู่ในร่างกายสังขารของเรานี้แสดงถึงความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายด้วยกันทางนั้นถ้าจิตไม่สงบจิตไม่รู้แจ้งรู้จริงจิตอันนี้แหละมันเป็นผู้วุ่นวายแส่สายลุ่มหลงไปในที่ต่างๆถ้าจิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้มองเห็นได้ว่าไม่มีทางอื่นใดที่จะมาแก้ไขจิตใจอันเต็มไปด้วยอวิชชาตัณหานี่ได้ดีเท่ากับการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนจดจำได้ดีแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติทำในใจสงบในใจให้ได้อันการทำนั้นมันไม่เหมือนคำพูดมันต้องทำเรื่อยไปปฏิบัติเรื่อยไปจนกระทั่งจิตใจเราสงบระงับตั้งมั่นลงไปได้จริงๆแต่สังขารมารกิเลสมารขันธมารกิเลสเหล่านี้มันจะไม่ยอมให้เรา
นั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาง่ายๆมันค่อยอ้างการอ้างเวลาอยู่ถ้าเรายังเด็กก็ว่าเรายังเด็กอยู่ยังไม่ภาวนาก็ได้แต่ในครั้งพุทธกาลสมัยพระพุทธเจ้าโน้นคนอายุ7 ขวบท่านยังภาวนาได้ภาวนาจนได้สำเร็จเป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นได้ถึงพระอรหันตาขีณาสพนั่นคือว่าท่านตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาจริงๆคนเราสมัยนี้มักจะมาคิดว่าเราเป็นคนเกิดมาสุดท้ายภายหลังบุญบารมีอ่อนยังไม่แก่ยังไม่แก่เราก็ต้องทำต้องปฏิบัตินี่แหละเมื่อเราปฏิบัติอยู่เสมอมันก็ค่อยแก่ขึ้นไปโดยลำดับจะให้มันแก่เองไม่ได้เราต้องทำให้มันแก่กล้าให้แก่กล้าสามารถขึ้นมาไม่สงบเราต้องทำให้ใจของเราสงบตั้งมั่นอย่าให้หวั่นไหวอย่างเรานั่งก็ตามยืนก็ตามเดินก็ตามรูปร่างกายนี้มันจะต้องมีความเจ็บปวดทุกขเวทนามีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวเป็นธรรมดาของรูปร่างกายเพราะว่ารูปขันธ์นี้มันเป็นลังแห่งโลกโรคภัยไข้เจ็บนั้นมีรูปร่างกายอยู่ที่ไหนมันก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยในที่รูปร่างกายเรานั่นแหละมันไม่ได้มาจากที่อื่นมันเกิดขึ้นในร่างกายสังขารนี่เองเหมือนมีเหล็กที่ไหนก็มีสนิมขึ้นที่นั้นร่างกายสังขารของคนเราที่เกิดมาแล้วก็ต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาอย่างนี้ถ้าคนไหนบุญน้อยวาสนาน้อยก็ตายแต่เมื่อเด็กเมื่อเล็กก็มียังไม่ได้ทำบุญให้ทานยังไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาฟังธรรมยังไม่เกี่ยวทำไมมันตายได้อันนี้แหละเราต้องภาวนาเพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งในจิตใจของเราว่าความตายไม่ได้เลือกวันไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่งความเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าถึงเวลาแล้วมันต้องเจ็บความตายมันก็กั้นไม่อยู่เหมือนกันแต่มีอยู่อย่างเดียวก็คือว่าเมื่อเรามามีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในทางพุทธศาสนาแล้วอย่างที่เรานี่แหละทุกคนเราให้รีบทำรีบปฏิบัติอย่าไปพลัดว่าวันนั้นเว้นวันนี้วันไหนคืนไหนเวลาใดก็ให้ถือว่าความตั้งใจลงไปในจิตใจของเรานั่นแหละเป็นตัวบุญตัวกุศลจิตไม่สงบเราก็ไม่ต้องไปตูโน้นตูนี้ก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้เป็นต้นไปเป็นโอกาสฟังธรรมเป็นโอกาสปฏิบัติบูชาให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชรการนั่งขัดสมาธิเพชรนี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกตั้งจิตตั้งใจขึ้นมา
อย่าให้จิตใจหวั่นไหวสั่นสะเทือนด้วยความไม่สบายหรือสบายจงยกจิตใจของตนให้สูงขึ้นอย่าให้จิตใจมันต่ำเลื่อนลอยไปตามอารมณ์กิเลสการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนานี้เรียกว่าเป็นเวลาทำจริงปฏิบัติจริงไม่ว่าพระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลเมื่อท่านนั่งสมาธิภาวนาแล้วท่านตั้งใจเอาจริงเอาจังคือไม่ยอมให้กิเลสจูงจมูกไปมาตามธรรมดาของอารมณ์เท่ากันก็ว่าเป็นพระปิฎวาสการนั่งภาวนานี้พระปิฎวาสนั้นเขาเพิ่นทำเป็นปิดตาทั้งสองข้างแล้วก็มีมืออีกสองข้างปิดหูปิดจมูกปิดปากปิดทวารหนักทวารเบาอันนี้เป็นนิมิตหมายให้เราทั้งหลายคิดคำว่าพระปิฎวาสคือว่าไม่ให้จิตใจออกมาโลเลตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ให้จิตใจอยู่ภายในหรือว่าเอาชนะใจของตนให้ได้เมื่อยังชนะไม่ได้ก็ต้องสังวรระวังเรียกว่าปิดทวารปิดอินทรีย์ก็ว่าได้อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ตาเป็นใหญ่ในการดูโลกก็ปิดเสียหูมีความเป็นใหญ่ในการฟังเสียงก็เรียกว่าปิดไม่ฟังเสียงอย่างอื่นฟังเสียงธรรมะธัมโมฟังเสียงภาวนาอย่างเดียวกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เรียกว่าปิดคือไม่ให้จิตใจออกไปรับรู้รับเห็นให้ใจภาวนาอย่างเดียวจะภาวนาบทใดข้อใดได้ทั้งนั้นแต่ที่ท่านสอนให้ว่าพุทโธนั้นคือว่าสอนไว้เป็นศูนย์กลางสอนไว้เป็นศูนย์เรากำหนดความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกก็เป็นภาวนาหรือมากำหนดว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาหนีความแก่ไม่พ้นเพ่งดูความแก่ความชราของตัวเองหรือเอาคำว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยมีอยู่ในรูปร่างกายของเราเอามาสอนใจก็ได้ทั้งนั้นเพราะว่าอุบายภาวนานั้นไม่เลือกสุดแต่ว่าเรานึกอุบายธรรมอันใดหรือได้รู้ได้เห็นสิ่งใดเอาสิ่งนั้นมาสอนใจจุดแรกคือว่าต้องการจิตใจสงบตั้งมั่นดูองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายในคืนวันที่พระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นพระองค์มีสัจจะอธิษฐานลงไปคือเอาจริงทำจริงไม่ยอมให้กิเลสเก่าๆนั้นมาทับถมจิตใจของพระองค์แล้วว่าตัดทิ้งละทิ้งเอาจิตใจดวงปัจจุบันเป็นที่ตั้งภาวนาแล้วความเจ็บปวดทุกขเวทนามึนชาอะไรก็ตามพระองค์ตัดทิ้งคือไม่ให้จิตใจของพระองค์ไปยึดไปถือทุกขเวทนาหรือว่าสุขเวทนาก็ไม่ให้จิตไปหลง
สบายกายสบายใจอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ให้ไปหลงอยู่ในความสบายทุกขเวทนาความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีโรคภัยต่างๆมันมีอยู่ในร่างกายก็ตามท่านก็ไม่ให้เอามาเป็นอารมณ์เป็นทุกข์เป็นร้อนธรรมดารูปขันธ์ร่างกายมนุษย์นี้ไม่ใช่จะเป็นของมั่นคงถาวรยั่งยืนอยู่ชั่วฟ้าดินสลายที่ไหนเกิดมาแล้วย่อมแก่ย่อมเจ็บย่อมไข้และผลที่สุดย่อมตายตายนั้นไม่ได้หมายว่าแก่ชราไปมาไม่ได้จึงตายทุกคนไปไม่ใช่เมื่อเกิดมาแล้วนับตั้งแต่ตั้งปฏิสนธิวิญญาณในท้องแม่แล้วมันก็ตายได้ทุกเวลาที่เราทุกคนยังเหลืออยู่ยังไม่ตายเหมือนคนทั้งหลายที่เขาตายไปนั่นก็คือว่าบุญยังรักษาไว้อยู่ถ้าหาว่าบุญไม่มีเราจะมานั่งภาวนาอย่างนี้ไม่ได้บุญมันยังช่วยรักษาไว้ไม่ให้ตายความตายนี่มันมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเป็นที่ตายได้ทุกเวลาการภาวนานี่ เป็นอุบายยกจิตใจให้พ้นจากความตายพ้นกว่าจากความแก่ความเจ็บความไข้ความตายต่อไปไม่ให้จิตมายินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งดีและไม่ดีจึงมีวิธีรวมเอาดวงจิตดวงใจให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ในหัวใจของตัวไม่ให้ไปยินดียินร้ายเกลียดชังคนอื่นสัตว์อื่นไม่ได้ดวงจิตดวงใจดวงนี้นั้นถ้าหากว่าเราไม่สังวรระวังมันมักจะไม่เห็นตัวเองไม่เห็นใจของตัวเองหรือว่าโทษของผู้อื่นนั้นเห็นได้ง่ายฝ่ายของตัวเห็นได้ยากคือมันไม่มองเข้ามามันมองออกไปคิดออกไปหลงไปตามภายนอกจึงไม่ค่อยจะรู้สึกตัวเมื่อถึงคราวนั่งสมาธิภาวนาท่านจึงให้รวมเข้ามาสงบเข้ามาเรานึกอะไรเจริญอะไรเป็นอุบายธรรมก็นึกอุบายธรรมนั้นให้ติดต่อนอเนื่องอยู่ในจิตไม่ให้จิตมันออกไปภายนอกจิตใจจริงๆมันไม่ได้อยู่ภายนอกภายนอกออกไปนั้นมันเป็นสังขารจิตสังขารจิตนั้นมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งต่ออะไรต่อมิอะไรเลื่อยเปื่อยไปภายนอกอันนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้ละทิ้งอย่าได้ตามมันไปตัวตามไปไม่ได้ละทิ้งอย่างเดียวประหารทิ้งอย่างเดียวเรียกว่าปหาตปธรรมละทิ้งปล่อยทิ้งมันก็หมดที่เท่านั้นส่วนว่าดวงจิตดวงใจที่มีความรู้อยู่ภายในนี้ก็ให้ตั้งมั่นลงไปไม่ให้ไปยึดทุกขเวทนาสุขเวทนาดีใจเสียใจไม่ให้ใจไปยึดถือเอาให้จิตใจนี้ตั้งมั่นลงไปในภาวนาในใจของตัวเองรวมใจเข้ามาสงบลงไปดวงจิตดวงใจที่เราฟังธรรมฟังเสียงได้ยินอยู่นี่มีอยู่ที่นี้ไม่ได้มีอยู่ที่อื่นไปหาใต้น้ำใต้ดินก็ไม่มีท้องฟ้าอากาศอวกาศก็ไม่มีอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละให้รวมให้สงบเข้ามาที่นี่จึงจะรู้ได้เข้าใจถ้าไม่รวมไม่สงบเข้ามามัวแต่แสสายลุ่มหลงดิ้นรนวุ่นวายไปตามกิเลสในโลกนั้น
อยู่ไปตนจนตายก็ตายทิ้งเปล่าๆนั่นแหละไม่ได้อะไรจึงสมควรที่เราทุกคนจะต้องภาวนารวมจิตรวมใจให้สงบตั้งมั่นลงไปให้ได้จริงๆเพราะว่าจิตนี่แหละจะเป็นผู้เบิกทางเปิดทางเบิกทางถ้าทำถนนหนทางก็เรียกว่าเบิกทางคือตั้งอกตั้งใจลงไปว่าเราจะตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ถึง ความรู้แจ้งเห็นจริงภายในจิตใจให้ได้จิตใจอ่อนแอท้อแท้กลัวตายไม่ให้มีดูพระพุทธเจ้าของเราวันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์มีจิตใจอันเข้มข้นมีจิตใจอันเสียสละแม้ชีวิตท่านก็สามารถเสียสละได้คือท่านไม่กลัวเจ็บไม่กลัวไข้ไม่กลัวเป็นกลัวตายท่านนั่งภาวนาได้ตลอดคืนแล้วก็นั่งได้ตลอด7 วัน49ก็ไม่เห็นท่านตายก็ยังอยู่เราทุกคนก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจขึ้นมาในหัวใจนั้นอย่าให้ใจมันท้อแท้อ่อนแอฟุ้งซ่านรำคาญไปภายนอกดวงจิตดวงใจนั้นอย่าไปเข้าใจว่าคนเราตายจิตมันตายไปมันไม่ได้ตายจิตนั้นใครจะเอาไฟเผาก็ไม่ตายเอามีดพระอาวุธยุทโธภัณฑ์อะไรมาทำลายก็ไม่มีทำลายได้จิตนั้นมันเหมือนกับลมเหมือนกับอากาศไม่มีตัวไฟไหม้ไม่ได้ความเจ็บปวดทุกขเวทนามันมีขึ้นเกิดขึ้นในรูปขันธ์ในตัวเราท่านทั้งหลายที่มาอาศัยนี่ต่างหากจิตนั้นที่เราว่าคนนั้นตายไปคนนี้ตายไปน่ะรูปต่างหากมันตายจิตมันไม่ได้ตายเมื่อรูปนี้นามนี้อาศัยไม่ได้มันก็ไปแสวงหารูปใหม่นามใหม่มาเหมือนคนเราเกิดมาในโลกนี้มีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยแต่ว่าเกิดไฟไหม้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของตนโดยเหตุสุดวิสัยบ้านเรือนไฟจะไหม้ไปกี่หลังก็ตามกี่ร้อยหลังก็ตามจิตมันก็ดวงเก่านั่นแหละจิตมันใครจะมาทำอะไรไม่ได้ท่านจึงให้เอาดวงจิตดวงใจผู้รู้ผู้เห็นผู้คิดผู้นึกผู้ได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้เวลานี้เอามาปฏิบัติบูชาภาวนาชำระจิตใจดวงนี้ให้ผ่องใสสะอาดถ้ามันมีความโกรธอยู่ในใจก็ให้เลิกละความโกรธในใจนั้นให้มันเด็ดขาดลงไปในเวลาปัจจุบันนี้มีความโลภความโลภะจิตอย่างใดก็ให้เลิกละในปัจจุบันนี้ให้มันขาดลงไปมีความหลงอยู่ในอารมณ์เรื่องราวใดๆท่านก็ให้เลิกละในเวลานี้ให้มันเด็ดขาดลงไปแล้วว่าตัดทิ้งละทิ้งปล่อยทิ้งวางทิ้งอย่าได้ไปตามกิเลสในหัวใจนั้นใจหลงใจไม่รู้ใครจะไปตามมันไปแล้วก็เสียคนลุ่มหลงมัวเมาไม่มีที่จบที่สิ้นดิ้นรนวุ่นวายตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายตายแล้วจิตอันนี้มันก็ดิ้นรนวุ่นวายแสวงหาภพใหม่ชาตินักใหม่มาอีกเพราะจิตนี่ยังภาวนาน้อยเจริญสมถะภาวนาอย่างน้อยเจริญวิปัสสนาภาวนาอย่างน้อยยังไม่เพียงพอจึงให้พากันตั้งอกตั้งใจลงไปในจิตใจของตนให้ได้
คือว่าทุกคืนก่อนที่เราจะหลับจะนอนอย่างน้อยก็ก่อนจะนอนหนึ่งหรือว่านอนตื่นขึ้นมานั่นหนึ่งจะต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบระงับเยือกเย็นลงไปในจิตใจให้ได้ทุกคืนไปทำไมพระพุทธเจ้าทำได้ทำไมเราทำไม่ได้เพราะเหตุอะไรต้องทบทวนดูในใจของเราทีเดียวใจของเราเป็นใจที่ไม่แน่นอนหวั่นไหวสั่นสะเทือนอยู่ตลอดกาลไม่สงบตั้งมั่นไม่เหมือนน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าไม่เหมือนใจของพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลไม่เหมือนอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาในสมัยครั้งพุทธกาลท่านได้ยินได้ฟังแล้วท่านภาวนาด้วยตนเองด้วยละกิเลสความโกรธด้วยตนเองละกิเลสความโลภความอยากได้ด้วยตนเองละกิเลสความหลงในจิตในใจด้วยตนเองเลิกได้ละได้ตัดได้ฆ่าทิ้งทำลายได้หมดจิตใจของท่านแล้วว่าไม่กลัวกิเลสแต่นี่คนเรานี่มันมอบลาภคาบแก้วอยู่เสมอกิเลสอันใดเกิดขึ้นตามมันไปหลงไปไม่ได้ตั้งใจเลิกละกิเลสอันนั้นออกไปอย่างว่ากิเลสความโกรธมันเป็นไฟหม้อนรกเผาหัวใจคนเราอยู่คนเราก็ยังเลี้ยงมันไว้ในหัวใจนั้นต้องละทิ้งอย่าไปตามมันเมื่อมันเกิดความโกรธขึ้นมาน่ะมันมีไฟความโกรธอยู่ภายในนั่นแหละเมื่อโกรธขึ้นมาแล้วมันก็ร้อนระอุในหัวใจกิเลสความโกรธนั้นมันมีความโกรธมีความโลภมีความหลงอยู่ในตัวในใจทุกๆคนแต่พระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์มานั่งภาวนาปฏิบัติบูชาใต้ร่มไม้โพธิ์แล้วท่านไม่ตามกิเลสเหล่านี้ท่านละทิ้งปล่อยทิ้งวางทิ้งไม่ใช่ตัวตนของท่านเป็นเรื่องกิเลสใครตามกิเลสราคะโทสะโมหะไปตายอยู่ในโลกในวัฏสงสารตายอยู่ในมหาสมุทรสาครในเรื่องสมมุติในโลกอันนี้เวลานั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชานี้ท่านไม่ให้มาหลงแค่สมมุติเขาแต่งตั้งให้เป็นชื่อเป็นเสียงเป็นอะไรต่อมิอะไรมันแค่สมมุติเท่านั้นอย่าไปยึดไปถือให้มันมากเรื่องไปหน้าที่ของผู้ภาวนาตัดใจของตัวเองออกไปใจกิเลสนั้นไม่ให้มาหมักหมมอยู่ในดวงใจพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งภายในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจเดี๋ยวนี้ขณะนี้โยที่ไหนก็ให้ลุกขึ้นปฏิบัติบูชาภาวนาเลิกละตัดฆ่ากิเลสในหัวใจของตนให้มันเด็ดขาดลงไปอย่ามาเลี้ยงมันไว้เลี้ยงกิเลสในใจไว้ก็เท่ากันก็ว่าเลี้ยงอสรพิษเลี้ยงงูเห่าไว้เลี้ยงงูจงอางไว้ให้กัดตัวเองมีภัยอันตรายรอบด้านอันนั้นไม่ต้องเลี้ยงไว้ฆ่ามันทิ้งฆ่ายังไงจาโคเสียสละกิเลสที่มันยุ่งยากอยู่ในใจปฏินิสสโคฆ่ามันด้วยการปล่อยวางเลิกละปล่อยวางไม่ต้องมาเก็บไว้ในหัวใจเรียกว่าฆ่าทำลายมันลงไปไม่ต่อเติมไม่ส่งเสริมไม่ดีใจเสียใจไปกับอารมณ์กิเลสเรียกว่าฆ่าทำลายไม่ให้มาอยู่ในตัวในใจของเรา
ไล่ออกไปให้มันหมดสิ้นมันจะไปอยู่ที่ไหนช่างมันกิเลสราคะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาขับไล่ไสส่งทำลายให้หมดสิ้นไม่ต้องมาหลงไหลเกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายอีกในภพต่อไปขณะนี้เวลานี้เราต้องดูระลึกถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เลิกละกิเลสความโกรธได้หมดไม่เก็บไว้เลิกละกิเลสความโลภความดิ้นรนวุ่นวายไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ได้หมดพระองค์เลิกละความหลงในจิตในใจออกไปให้หมดสิ้นเมื่อความโกรธความโลภความหลงในใจของพระองค์เลิกได้ละได้ตัดได้เด็ดขาดลงไปชื่อว่าละกิเลสพร้อมทางวาสนาวาสนาอาจินนิสัยใจคอเคยเป็นมาอย่างใดตามอำนาจกิเลสต่างๆนั้นพระองค์เลิกได้ละได้มีกายก็สุภาพอ่อนโยนมีวาจาก็พูดกล่าวไพเราะเจาะจงเรียกว่าจิตใจของพระองค์ได้เลิกละกิเลสความโกรธความโลภความหลงให้หมดไปสิ้นไปได้จริงๆยังเหลือแต่พวกเราทั้งหลายก็ให้ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาในคืนวันนี้เลิกละกิเลสความโกรธในใจไม่ให้มีกิเลสความโลภความอยากได้ในใจไม่ให้มีกิเลสความหลงในใจไม่ให้มีพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราเอาพุทโธเป็นที่พึ่งในใจคือใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวดูพระพุทธองค์เวลาท่านนั่งภาวนาท่านไม่หวั่นไหวถ้ากิเลสไม่ตายเรานั่งอยู่ที่นี้ให้มันตายว่าท่านว่าอย่างนั้นท่านไม่กลัวมันจะตายแค่ไหนให้มันตายไปแต่ด้วยอำนาจบุญบารมีของพระพุทธเจ้ามันยังไม่ตายกิเลสมันตายเสียก่อนเมื่อกิเลสมันตายเสียก่อนพระองค์ก็ได้ชัยชนะมันรู้จักหน้าตาของพยามารกิเลสท่านไม่ยอมให้มันมาหมักหมมอยู่ในใจได้ท่านฆ่าท่านทำลายออกไปให้หมดสิ้นเหลือแต่พุทโธจิตผู้รู้อยู่ในตัวในใจนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ให้มีให้มีอยู่ดวงใจดวงเดียวเอกังจิตตังเป็นจิตดวงเดียวสงบระงับตั้งมั่นอยู่ในหัวใจไม่ให้หวั่นไหวสั่นสะเทือนด้วยเหตุการณ์ใดๆทั้งนั้นเรียกว่าภาวนาอยู่ทุกลมหายใจนั่งก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นยืนก็ภาวนาอย่างนั้นเดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาอย่างนั้นตลอดกาลมันจะเกิดความทุกขเวทนาอันใดขึ้นในรูปร่างกายก็ช่างมันเถิดมันไม่เลยตายไปได้ความเจ็บปวดทุกขเวทนาในร่างกายสังขารมันแค่ถึงตายเท่านั้นไม่มีความเจ็บใดๆเลยตายไปกลัวมันทำไมให้ลุกขึ้นตั้งใจขึ้นมาจิตใจเลาะและหวั่นไหวสั่นสะเทือนลุ่มหลงมัวเมาไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ภายนอกไม่เอาตัดทิ้งละทิ้งเรียกว่าจาโคเสียสละปฏินิสโคปล่อยให้มันหลุดออกจากจิตใจมุตติเอาให้หลุดพ้นออกจากจิตใจนี้ไปอนาลโยไม่เสียดายตายอยากกิเลสราคะโทสะโมหะมันจะไปตายที่ไหนช่างมันเจ็ดผู้รู้อยู่ที่นี่มาทำความเพียรภาวนาเลิกละกิเลส
ในจิตใจดวงนี้ให้บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาดไม่ให้จิตใจดวงนี้ลังเลสงสัยในทานในศีลในภาวนาเดี๋ยวว่าลุกขึ้นตื่นขึ้นในหัวใจไม่ให้มันอิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์พุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจผู้รู้ผู้ฟังอยู่นี่แหละรวมเข้ามาที่นี่สงบลงไปที่นี่ให้มั่นคงหนักแน่นเหมือนพื้นพระสุธาหน้าแผ่นดินจิตใจพระพุทธเจ้านั้นมีจิตใจหนักแน่นเหมือนแผ่นดินละอองไม่หลงไปตามความโกรธความโลภความหลงต่างๆนานาไม่หลงไปนักเขียนจึงเขียนว่ามีนางธรณีมารีดน้ำม้วยผมพญามารไหลพญามารไปพระพุทธเจ้าได้ชัยชนะก็คือว่าธรณีก็แปลว่าแผ่นดินพระพุทธเจ้าพระองค์บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนามาจิตใจท่านตั้งไว้เหมือนแผ่นดินไม่กลัวตายไม่หวาดสะดุ้งต่อภัยอันตรายใดๆทั้งนั้นพระองค์เป็นใหญ่ในตัวใหญ่ในใจตัดในใจละในใจถอนในใจกิเลสราคะโทสะโมหะไม่ให้มาหมักหมมอยู่ในใจได้เรียกว่าฆ่าทิ้งทำลายทิ้งเอาจิตใจของพระองค์ดวงเดียวเท่านั้นเรียกว่าพุทโธเมื่อได้ดวงจิตดวงใจแล้วก็ชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วไม่ลุ่มหลงมัวเมาในโลกนี้อีกต่อไปและไม่ต้องมาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่อย่างชาวโลกจิตใจมันหลุดออกพ้นออกเห็นจริงเห็นแจ้งโลกวิทูรู้แจ้งโลกจิตใจของพระองค์แจ้งหมดทุกอย่างมองเห็นได้ว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นสุขสบายอยู่ในโลกนี้เมื่อเกิดมาแล้วก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายอย่างที่เราท่านทั้งหลายเห็นอยู่นี่แหละไม่มีอะไรที่จะเป็นของดีวิเศษนอกเหนือไปแค่กิเลสราคะโทสะโมหะให้ลุกขึ้นตื่นขึ้นว่าพระพุทธเจ้าได้มาอุบัติบังเกิดในโลกนี้เป็นเวลาพันปีแล้วแต่เราก็ยังมีความลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกิเลสกามวัตถุกรรมไม่ลุกขึ้นภาวนาตัดกิเลสเหล่านี้ออกจากใจวันนี้คืนนี้บัดนี้เดี๋ยวนี้ให้ทุกคนตั้งใจตัดละเอาให้สงบตั้งมั่นลงไปให้ได้เพราะว่ากิเลสในหัวใจของตนนั้นผู้อื่นจะมาละให้ไม่ได้ต้องเลิกเองละเองกิเลสในหัวใจเดี๋ยวว่าทำลายล้างมันออกไปไม่ให้มายึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในตัวในตนในชาติในตระกูลในตัวเราของเราอะไรต่อมิอะไรทำให้แจ้งในใจไม่ต้องลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีกเหมือนพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าโลกวิทูพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้นท่านเป็นโลกวิทูรู้แจ้งโลกคือรู้กิเลสราคะโทสะโมหะอันมันหมักหมมอยู่ในกายวาจาจิตของเรานี่แหละมันไม่ดีเรียกว่าละทิ้งถอนออกไปอย่าไปยึดว่าอะไรต่อมีอะไรเป็นตัวเราของเราไม่มีเป็นของใครในโลกนี้สมบัติพัสถานทั้งหลายแหล่ที่มนุษย์สมมุติว่าเป็นของเราแท้ที่จริงก็เป็นสมบัติของแผ่นดินคนเรายังอยู่ก็อยู่บนดินเวลาตายแล้วก็ทับถมแผ่นดิน
มันไม่ไปที่ไหนเวลาปฏิบัติบูชาภาวนาจงอย่าไปมีจิตใจท้อถอยจงให้มีจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจอันนี้ให้มีความแก่กล้าสามารถอาจหาญจริงๆแล้วว่าลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กิเลสในตัวในใจของเราให้ได้ไม่ได้มันจะตายก็ยอมตายในที่นั่งภาวนานี่แหละไม่ต้องคิดไปถึงบ้านถึงเดือนถึงที่สบายจึงตายที่ไหนมันก็ตายแล้วมันเสมอกันหมดนะจิตอย่าได้มายึดมาถือหน้าตาตัวตนสัตว์บุคคลมันเรื่องสมมุติโลกจะสมมุติไปถึงไหนก็ไม่พ้นความแตกความตายได้ที่จะไม่มาแตกตายก็คือว่าปฏิบัติบูชาภาวนานี่แหละรักษาศีลห้าศีลอุโบสถเจริญสมาธิภาวนารวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้มาสงบตั้งมั่นเมื่อมาสงบตั้งมั่นได้แล้วก็ให้กำหนดรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลในโลกนี้ก็มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเหมือนกันหมดทุกคนไม่มีอะไรจะจีรังยั่งยืนอยู่ตลอดไปไม่แก่ไม่ไข้ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีเลยในโลกนี้ไม่ว่าคนสัตว์จะมาเกิดเป็นสัตว์ประเภทไหนก็ตามต้องมีความแก่ความชราความตายอยู่ในตัวในจิตใจของบุคคลเหล่านี้เองเวลาภาวนาท่านจึงให้ตั้งใจบริกรรมภาวนาพิจารณาตามสภาวะความเป็นจริงรูปนามกายใจอันนี้มันมีชราพยาธิมรณะคอยกีดกันคอยทำลายอยู่ทุกเวลามันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะมาเอาไปเท่านั้นแหละถ้ามันได้เวลาแล้วเราจะมานั่งอย่างนี้ไม่ได้มรณะภัยคือความตายนั้นเรียกว่าใหญ่ยิ่งที่สุดไม่มีคนไหนจะมาลบตบมือกับพยามารได้กับความตายได้ผลที่สุดมันต้องตายแน่แน่จิตใจผู้รู้ผู้เห็นมีอยู่ในตัวในใจของเราทุกคนก็ให้พากันรีบเร่งลุกขึ้นภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งกรรมฐานภาวนาบริกรรมพุทโธในใจเอาจนจิตใจสงบระงับนั่งอยู่ใจก็สบายยืนอยู่ใจก็สบายเดินไปมาที่ไหนไปรถไปราที่ไหนก็ให้ใจสบายแม่นอนอยู่ยังไม่หลับก็ให้ใจสบายภาวนาพุทโธอยู่ในดวงใจนั้นเอาดวงจิตดวงใจดวงนี้ให้มีความแกล้วกล้าสามารถอาจหาญจริงๆเดี๋ยวนี้เราตกมาเป็นเบี้ยล่างกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในโลกนี้นับไม่ถ้วนแล้วอย่าไปเข้าใจว่าเราดีมันไม่มีอะไรดีเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านจึงให้ปฏิบัติบูชาภาวนาในใจให้ได้เอาจิตใจดวงนี้มัดไว้ติดหัวใจอยู่ตลอดเวลาไม่ให้มันไปที่ไหนไม่ให้มันสร้างความโกรธความโลภความหลงให้เกิดมีขึ้นมาอีกเวลานี้เป็นเวลาดับความโกรธดับความโลภดับความหลงไม่หลงไหลไปตามอำนาจกิเลสทุกลมหายใจเข้าออกภาวนาตายได้ตลอดเวลานั่นแหละจิตใจจะไม่ได้ฟุ้งซ่านรำคาญไปที่อื่นใจจะได้ภาวนาแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลเกิดมาแล้วจะไม่ให้แก่ไม่ได้มันต้องแก่เป็นธรรมดาเกิดมาแล้วต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาหนีไม่พ้นเอาไปหลบที่ไหนก็ไม่พ้นเกิดมาแล้วผลที่สุดร่างกายสังขารนี่จะต้องถึงซึ่งความตายเอาไปหลบไว้ไหนไม่ได้
ผลที่สุดต้องตายทุกคนแต่เวลานี้บุญกุศลยังมีอยู่ที่เราจะได้ปฏิบัติบูชาภาวนาเอาจิตใจของเราให้ได้ใจคนอื่นตัวคนอื่นไม่สำคัญเขาตกนรกถ้าเราทำดีอยู่ก็ไม่ตกทีนี้ถ้าเราไปทำชั่วเสียหายไม่ภาวนาทำความเพียรละกิเลสจิตใจมันยุ่งเหยิงวุ่นวายตลอดกาลตายเวลาใดก็เป็นทุกข์เป็นร้อนถ้าใจภาวนาพุทโธอยู่ในดวงใจนั่งก็พุทธเจ้าอยู่ในใจนอนก็พระพุทธเจ้าอยู่ในใจยืนเดินไปมาที่ไหนก็มีพุทธธรรมะสังฆะอยู่ในดวงจิตดวงใจอันนี้ตลอดเวลานามพระทัยใจพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าเป็นผู้มีเมตตามีกรุณามุทิตาอุเบกขาเรียกว่าเป็นผู้ให้เป็นผู้บริจาคให้ความสุขกายสุขใจแก่มนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าไม่ใช่ท่านมาแย่งสมบัติในโลกนี้สมบัติในโลกนี้เป็นสมบัติของโลกของแผ่นดินยังไม่ตายก็อยู่บนแผ่นดินตายแล้วก็ฝังในแผ่นดินนี่แหละใจดวงผู้รู้ผู้เห็นผู้ภาวนาอยู่ผู้ฟังได้ยินเสียงอยู่ในขณะนี้เวลานี้มันอยู่ที่ใจดวงผู้รู้อยู่ภายในนี่เองถ้าใจไม่หยุดไม่อยู่ที่นี่แล้วก็ไม่รู้ไม่เห็นมัวเมาอยู่อย่างนั้นเองพุทโธพระพุทธเจ้าน้อมนึกนำลึกไว้ในหัวใจเมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหวมีสติอยู่ทุกเวลามีสมาธิอยู่ทุกเวลามีปัญญาอยู่ทุกเวลากิเลสอันใดที่ยังไม่หมดไปสิ้นไปก็เพียรละเพียรถอนออกไปอย่าได้ต่อเติมส่งเสริมกิเลสให้มันมากมายขึ้นไปเพียรละไปทุกวันทุกคืนทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนผลที่สุดมันก็เลิกได้ละได้หมดไปสิ้นไปได้เพราะกิเลสนั้นมันอยู่ในตัวในใจคนเราไม่ได้อยู่ภายนอกแต่มันเกิดกิเลสกองไหนขึ้นมามันก็ออกไปยึดไปถือตามอาการของคนไม่รู้เมื่อเราภาวนารู้ว่าความเกิดเป็นทุกข์จริงความแก่เป็นทุกข์จริงๆความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์จริงๆหนีไปไหนไม่พ้นไม่มีทางหนีมันเต็มอยู่ในโลกในใจนี่แหละเมื่อหนีไม่ได้ท่านก็ภาวนาฆ่าทำลายมันทิ้งไม่ต้องมาหลงหน้าหลงตาหลงชื่อหลงเสียงหลงเราหลงของเราอยู่ในใจอีกต่อไปพยายามตั้งใจให้มั่นจิตใจอย่าได้หวั่นไหวพุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ในใจจริงๆรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้ได้เมื่อได้ในหัวใจนี่แล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ตามย่อมมีความสุขความเย็นความสบายอยู่ในตัวในใจได้ทุกคนเพราะว่าด้วยอำนาจคุณพระพุทธเจ้าด้วยอำนาจคุณพระธรรมเจ้าด้วยอำนาจคุณพระสังฆเจ้าหากบันดลบันดาลให้เราทุกคนที่มีความเชื่อความเลื่อมใสในใจแล้วก็จะต้องเจริญความเชื่อความเลื่อมใสให้เป็นไปโดยลำดับจนกระทั่งเลิกละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอันมีอยู่ในกายวาจาจิตของเราให้หมดไปสิ้นไปนั่นแหละจึงจะไม่กลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายอีกต่อไปการปฏิบัติบูชาภาวนาในหัวใจนั้นจะต้องตั้งอกตั้งใจประกอบกระทำจริงๆจงมองเห็นว่าภัยอันตรายต่างๆในชีวิตของเรานั้นมีอยู่ตลอดเวลา
ความตายมันก็เหมือนกับว่าเงื้อดาบขึ้นไปแล้วยังเหลือจะตะฟันลงมาก็ตายเท่านั้นเวลาปฏิบัติบูชาภาวนาอยู่นี่ให้จิตใจของเราตั้งมั่นลงไปในหัวใจจริงๆคนอื่นผู้อื่นเป็นเรื่องของเขาไปสรรเสริญเยินยอติเตียนนินทาก็ได้แค่นั้นพุทธสาวกในครั้งพุทธกาลทั้งญาติโยมพระภิกษุสงฆ์สามเณรภิกษุภิกษุณีเมื่อท่านได้ยินธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วท่านไม่ย่อท้อในหัวใจท่านภาวนาตามเข้าไปละกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจให้หมดสิ้นนั่นจึงชื่อว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้มีความเมตตากรุณาแก่สัตว์โลกแม้พระองค์ไม่มีชีวิตชีวายืนยาวมาถึงพวกเราทั้งหลายท่านก็ยังมีเมตตาวางศาสนาไว้ประดิษฐานไว้ในโลกนี้5,000 ปีทั้งที่ท่านก็ไม่ได้อะไรกับเราท่านยังมีเมตตากรุณาถึงขนาดนี้แล้วตัวเราทุกคนก็ให้พากันตั้งใจขึ้นมานั่งสมาธิภาวนาให้ได้ทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนนั่งครั้งใดก็ให้จิตใจสงบระงับได้ทุกครั้งไปกิเลสโลเลใจโลเลไม่เอาอย่างละทิ้งให้หมดเอาใจดีใจงามใจบริสุทธิ์ผ่องใสสะอาดปราศจากมลทินโทษเรียกว่าใจภาวนาใจเย็นใจสบายใจไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนในที่ทั้งปวงนั่นแหละน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เป็นคนทำไมเราก็เป็นคนเหมือนท่านก็คือเราไม่ตั้งใจทำจริงปฏิบัติจริงนั่นแหละใจของคนเรามันอ่อนแอท้อแท้กลัวตายอยู่ตลอดเวลากลัวแล้วมันไม่พ้นตายไปได้ไหมมีไม่คนตั้ง1,000 ปี2,000 ปีให้เราท่านทั้งหลายเห็นมีที่ไหนก็เห็นแต่ตายกันทั้งนั้นทั้งหญิงทั้งชายทั้งคฤหัสถ์และนักบวชนักบ้านเกิดมาแล้วก็ต้องตายวันยั่งค่ำแล้วอย่าไปกลัวเน็ดกลัวเหนื่อยเมื่อยหิวเวลานั่งภาวนาฟังธรรมอย่าไปบ่นทุกพระพุทธเจ้าสอนให้ว่าอย่าได้ไปบ่นอดทนเอาจนมันตายหน่อยเกิดมาเป็นคนตัวของคนทั้งหมดนี่แหละมันก้อนทุกข์กองทุกข์ใจมันก็มีกิเลสความโกรธความโลภความหลงร่างกายสังขารมันก็มีความแก่ความชราความเจ็บความไข้แล้วมันก็รอความตายมันแก่ชราไปทุกวันทุกคืนทั้งยืนทั้งเดินเราจะหลบหลีกไปที่ไหนไม่ได้เมื่อหลบหลีกหนีไม่ได้ก็ตั้งใจบริกรรมภาวนาอย่ามาหัวเราะร้องไห้อยู่ไม่จบไม่สิ้นสักทีพระพุทธเจ้าสอนให้เราภาวนาทำความเพียรละกิเลสไม่หมดไปสิ้นไปเราก็ไม่ถอยความเพียรนั่งภาวนาเดินจงกรมปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ให้จิตใจท้อถอยก้าวไปข้างหน้าเดินหน้าไม่ต้องเดินหลังไม่ต้องถอยหลังเข้าคลองก้าวไปเดินไปพุทโธในใจมรณังเมภวิสติความตายมันใกล้เข้ามาแล้วเรายังจะไปนิ่งนอนใจอยู่ได้หรือให้ใจมันตูมตัวจนนอนไม่หลับละภาวนาพุทโธเอาจนให้แจ้งใสบริสุทธิ์สะอาดปราศจากมลทินโทษกิเลสความโกรธในใจไม่มีใครจะมาเลิกให้ละให้ใจของเรานี่แหละละเองกิเลสความโลภก็ใจนี่แหละมันละเองกิเลสความหลงก็ใจนี่แหละมันละเอง
จะมีเทวดาดินฟ้าที่ไหนมันละกิเลสให้จิตใจของตัวเองละกิเลสในใจของเราให้หมดไปสิ้นไปเมื่อกิเลสเหล่านี้หมดไปสิ้นไปได้มันก็รู้แจ้งโลกไม่หลงโลกอีกต่อไปฉะนั้นอุบายต่างๆดังกล่าวมานี้เป็นอุบายเตือนสะกิดจิตใจเราท่านทั้งหลายให้พากันประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเมื่อเห็นว่ากิเลสราคะโทสะโมหะยังมีอยู่ในใจก็ให้ภาวนาจนละกิเลสราคะโทสะโมหะนี้ให้หมดไปสิ้นไปเสียก่อนจึงค่อยนอนการนอนเป็นเรื่องไม่สำคัญเท่ากับการภาวนาการนอนเป็นเรื่องเล็กการละกิเลสเป็นเรื่องใหญ่ที่เราทุกคนทุกดวงใจจะต้องตื่นขึ้นลุกขึ้นปฏิบัติบูชาภาวนาให้มันหมดสิ้นไปในหัวใจของตนดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลกโควินัสตุมาเตปวัตตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมการฟังธรรมนี้เป็นอุบายสำคัญเป็นการให้สติแก่จิตใจเป็นเครื่องเตือนให้สำนึกในธรรมปฏิบัติและพร้อมกันกับเวลาฟังธรรมก็ให้ปฏิบัติธรรมะไปในตัวโดยเฉพาะฝึกหัดนั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกคนการนั่งขัดสมาธินั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตานึกภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกการนึกถึงพุทธคุณเป็นอารมณ์เป็นของดีเพราะว่าพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธนั้นพระองค์บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนามานับเป็นกับกันจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่เราได้ไหว้กราบบูชาว่าพุทโธนี้คือไม่ใช่ว่าเป็นคำเขียนเอาคำพูดเอาว่าพุทโธพระพุทธเจ้าพระองค์บำเพ็ญบุญบารมีมาเรียกว่าใหญ่ยิ่งจนละกิเลสความโกรธตัดกิเลสความโกรธได้ตัดกิเลสความโลภโลภะในจิตได้ตัดกิเลสความหลงในจิตในใจได้พร้อมกันนั้นก็ละวาสนาคือกิริยากายวาจาอะไรไม่เรียบร้อยพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าเลิกละ
ได้หมดสิ้นละกิเลสพร้อมทางวาสนาคำว่าพุทโธจึงกว้างขวางนักหนาเหตุนั้นให้รวมกำลังตั้งใจให้มั่นอย่าได้หลงไปตามกลมารยาของมารกิเลสธรรมดากิเลสมารสังขารมารมารทั้งหลายนั้นมันไม่ใช่ผู้หวังดีคือว่าเป็นผู้หวังร้ายคอยจะทำลายแล้วก็คอยห้ามปรามไม่ให้เราประพฤติดีปฏิบัติชอบคอยหาเครื่องสะกิดเตือนให้ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ตลอดเวลาท่านจึงให้ชื่อว่ามารพยามารเสนามารไม่ใช่มารภายนอกมารหัวใจมารใจไม่สงบมารใจไม่ตั้งมั่นถ้าจิตใจของผู้ใดตั้งมั่นลงไปจึงจะข้ามพ้นจากมารพระพุทธเจ้าของเราพระองค์จะข้ามพ้นมารไปได้พระองค์มานั่งภาวนาใต้ร่มไม้สีมหาโพธิ์ไม้โพเมื่อมาถึงที่นั่นแล้วเห็นต้นโพนั้นสวยงามทั้งใบกิ่งก้านสาขาลำต้นสถานที่ตรงนั้นเรียกว่าเปิดเผยเป็นสถานมงคลพระองค์ก็ตั้งระลึกถึงบุญบารมีที่พระองค์บำเพ็ญมาว่าสมควรจะได้ตามตรัสรู้เสียทีในคืนวันนั้นพระองค์จึงนั่งสมาธิใต้ร่มไม้โพนั้นพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรนี่แหละเมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรเสร็จแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานใจลงไปว่าจะนั่งสมาธิภาวนาที่นี้ให้เด็ดขาดไม่ยอมลุกไปในที่ต่างๆแม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีคือมันจะตายพระองค์ก็ยอมตายในที่นั่งนั้นเดี๋ยวว่าพระองค์ตั้งใจแน่วแน่แล้วไม่มีความท้อถอยไม่มีความเลิกล้มความเพียรมีความตั้งใจมั่นไม่หวั่นไหวแล้วเอาตายสู้หรือว่ายอมตายในที่นั่งสมาธิภาวนานั้นจิตใจของพระองค์ไม่อ่อนข้อต่อกิเลสพระองค์มีจิตใจตั้งมั่นลงไปจริงๆบทภาวนาของพระองค์ก็อานาปานลมหายใจเข้าลมหายใจออกพระองค์ตั้งสติขึ้นมาระลึกได้ทุกลมหายใจเข้าออกไม่ให้จิตใจลุ่มหลงมัวเมาหลงลืมลมเข้าไปตามรู้ลมออกมาตามรู้อยู่ในจิตในใจนั้นจนกระทั่งจิตใจสงบระงับตั้งมั่นได้เต็มที่เรียกว่าเป็นสมาธิอย่างสูงสุดพระองค์ก็กำหนดรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลได้คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นวัตถุเป็นรูปเป็นวัตถุก็ตามเป็นนามได้แก่จิตใจก็ตามทั้งหมดนี้พระองค์ทรงรวมข้อลงไปว่ามีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งหมดเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความลุ่มหลงมัวเมาอันนี้ยังครอบงำจิตอยู่ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจพระองค์ก็เพิกถอนสิ่งเหล่านี้ที่มันปกคลุมหัวใจอยู่
ว่าไม่ว่ารูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุเข้าของอะไรก็ตามสิ่งที่เป็นวัตถุทั้งหลายนั้นมันไม่เที่ยงไม่เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไปในขณะเดียวมันก็เป็นเรื่องทุกข์เรื่องทำความทุกข์เดือดร้อนขึ้นมาเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายจะเป็นรูปสังขารนามสังขารก็ตามมีความไม่เที่ยงหมดเมื่อพระองค์รู้แจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาไตรลักษณญาณแล้วจิตใจของพระองค์ก็แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลมีสติอยู่ในหัวใจมีสมาธิอยู่ในหัวใจมีปัญญาอยู่ในหัวใจภาวนาในหัวใจไม่ใช่ภาวนาภายนอกเรื่องภายนอกนั้นพระองค์ไม่ให้เอาเข้ามาหรืออารมณ์เรื่องราวใดที่มันพุทโผล่ขึ้นมาในใจก็ไม่ให้เอาไปภายนอกมันเกิดที่ไหนก็ดับที่นั้นภาวนาอยู่ที่นั่นเองจิตใจของพระองค์ไม่ท้อถอยไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจในความปีติยินดีในธรรมปฏิบัติประจำจิตใจอยู่ทุกเวลาจิตใจของพระองค์นั่นเองเรียกว่าพุทโธพระพุทธเจ้ามีจิตใจอันใหญ่ไม่ใช่เป็นคนใจน้อยครับแค่เป็นคนใจกว้างขวางแต่จะกว้างเท่าไรก็ตามก็เป็นจิตใจอันสงบตั้งมั่นไม่โลเลไม่ลังเลสงสัยไปตามอารมณ์กิเลสพระองค์ตั้งมั่นลงไปในหัวใจได้อย่างแท้จริงท่านเลิกละความง่วงเหงาหาวนอนปล่อยนิวรณ์ทั้งหมดออกไปได้จิตใจของพระองค์ก็ชื่อว่าองค์อาจกล้าหาญไม่ย่อท้อต่อหนาวและร้อนหรือเรื่องราวทั้งหลายแหละอันมันมีอยู่ในโลกพระองค์ก็ไม่ไหวหวั่นคลั่นพึงไปพระองค์มีสติอยู่ทุกลมหายใจเข้ามีสติอยู่ทุกลมหายใจออกลมเข้าลมออกจิตใจของพระองค์ตามรู้ตามเห็นตามเลิกละปลดปล่อยออกไปทั้งหมดทั้งสิ้นเราทุกคนผู้ภาวนาก็ให้ดูองค์พระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตั้งใจจริงๆท่านไม่ใช่เพียงแต่ว่าทำให้แล้วไปทำให้แจ้งกายแจ้งใจเอาจิตใจมาภาวนาจนให้เห็นว่าโลกนามนี้มันไม่เที่ยงจริงๆโลกนามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตอนนี้ไปเป็นเวลานั่งสมาธิภาวนา
ในวันเข้าพรรษาก็ว่าได้เพราะวันศีลนี้เป็นวันศีลเพ็ญเดือน8ใต้เดือน10เหนือเป็นธรรมเนียมในทางพุทธศาสนาเป็นวันเข้าพรรษาเป็นวันอยู่ไตรมาส3 เดือนส่วนญาติโยมแม้จะไม่ได้เข้าพรรษาอย่างพระสงฆ์ก็ตามก็ฐานอนุโลมตามคุณงามความดีใดๆที่จะบังเกิดขึ้นในกลางพรรษานี้ก็ให้พากันริเริ่มตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้คุณงามความดีมันเกิดมีขึ้นให้บุญบารมีแก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับโดยเฉพาะคืนวันนี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิทุกๆคนการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายหรือว่านั่งขัดสมาธิเพชรก็ได้แก่เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายก็วางมือเอามือขวาทับมือซ้าย อันนี้เป็นนั่งขัดสมาธิเพชรเมื่อเรานั่งขัดสมาธิเพชรแล้วหน้าที่ของเราในเวลานี้ก็ภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบหรือว่าตั้งใจฟังโดยความเคารพไม่คิดให้ใจไปที่อื่นส่วนใจสังขารวิญญาณคิดไปที่ไหนเราก็ไม่ตามไปเอาจิตใจมาจดจ่ออยู่ในการได้ยินได้ฟังรวมจิตใจอยู่ภายในใจของตนจริงๆการนั่งสมาธิภาวนานี้ไม่ใช่ของทำเล่นมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานในการนั่งสมาธินี้ในวันที่พระพุทธเจ้าของเราจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นพระองค์นั่งสมาธิภาวนาใต้ต้นไม้โพไม้สลีการนั่งสมาธิภาวนาของพระพุทธเจ้าในคราวข้างนั้นและวันนั่งแบบเสียสละแบบโดดเดี่ยวไม่มีเครื่องอุปโภคบริโภคใดๆเหมือนเรานั่งอยู่นี่ที่นั่งของพระองค์จริงๆก็คือว่าคนเกี่ยวหญ้าได้หญ้าไปถวายท่าน8 กำท่านก็เอาหญ้า8 กำนั่นแหละปูที่โคนต้นไม้โพ9 ไม้สลีด้านตะวันออกผินพระพักตร์ผินหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรการนั่งสมาธิเพชรนั้นถ้าเราไม่เคยก็เป็นของยากถ้าหัดนั่งบ่อยๆทุกครั้งที่นั่งภาวนาก็ง่ายขึ้นมั่นคงกว่าการนั่งแบบธรรมดาพระพุทธเจ้าพระองค์นั่งแบบพิเศษขัดสมาธิเพชรนั้นเรียกว่าแบบพิเศษเพราะพระองค์นั่งครั้งนั้นมีจิตใจแน่วแน่มั่นคงถ้าไม่ได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ไม่ยอมลุกไปในที่ใดๆกล่าวง่ายๆก็คือว่ายอมตายในที่นั่งนั่นแหละเมื่อพระองค์นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็ตั้งสัตย์อธิษฐานว่า
แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีเราจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นอันขาดไม่ได้ตรัสรู้ก็ยอมตายในที่นั้นไม่ต้องกินต้องนอนกันแล้วว่าจิตใจของพระองค์เด็ดขาดไม่มีความท้อถอยประการใดอุบายภาวนาของพระองค์ท่านก็กำหนดลมหายใจคือธาตุลมและดวงจิตดวงใจของคนเรานะมันคล้ายคลึงกันธาตุลมลมหายใจอากาศลมนั้นไม่มีเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นตัวเป็นตนคล้ายกันกับมโนธาตุธาตุจิตธาตุใจของเราทั้งหลายดวงจิตดวงใจที่รู้ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่นี่ก็เหมือนลมแต่ว่าลมภายนอกก็ตามถ้ามันรวมตัวแล้วเป็นลมแรงพัดบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของมนุษย์ตลอดจนต้นไม้หักไปเยอะแยะเวลามันรวมตัวก็แรงจิตคนเราแต่ละบุคคลนี่ก็เหมือนกันถ้าเราคิดว่าไม่มีตัวตนแต่ว่าเวลามันจะทำบาปก็ดีเวลาจะทำบุญก็ตามมันเอากายนี่แหละพาทำจิตพากายทำบาปก็ได้ทำบุญก็ได้ทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้รุนแรงเหมือนกันบัดนี้เราได้มานั่งสมาธิภาวนาในวันเข้าพรรษาก็ว่าได้จงพากันตั้งใจเราจะได้เริ่มตั้งแต่คืนวันนี้เป็นต้นไปสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตั้งใจหรือตั้งสัตย์อธิษฐานลงไปก็คือว่าทุกคืนตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ให้ขาดในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยเฉพาะการนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ทำจิตใจของตนให้สงบระงับดีกว่าตั้งแต่ก่อนมาเราจะไม่ย่อท้อในการประพฤติปฏิบัติในข้อวัดเหล่านี้คืนไหนไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาเป็นอันว่าเราจะไม่นอนเป็นอันขาดถ้ามันจะมาตายเวลาเรานั่งสมาธิภาวนาก่อนจะนอนก็นั่งสมาธิตายสักชาติหนึ่งก็จะดีตั้งจิตตั้งใจขึ้นมาให้มันกล้าหาญในใจบ้างกิเลสมารสังขารมารกิเลสความโกรธความโลภความหลงในหัวใจมนุษย์คนเหล่านี้มันเหยียบย่ำจมูกเหยียบย่ำกายวาจาจิตของเรามาตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วเราเกิดมาชาตินี้มันก็ยังย่ำยีอยู่ตลอดเวลาย่ำยีอย่างไรก็ย่ำยีด้วยความโกรธเมื่อคนอื่นผู้อื่นสิ่งอื่นทำอะไรพูดคิดอะไรไม่เหมือนตนเองก็โกรธนะตัวนั้นแหละสำคัญเลิกละให้หมดสิ้นในกลางพรรษานี้ความโลภคือความไม่อิ่มไม่พอในใจนั้นก็เหมือนกันเป็นความร้อนในใจมนุษย์ในพรรษานี้ทำใจให้พอเมื่อใจสงบใจพอนั่นแหละพระอยู่ที่พอไม่ใช่อยู่ที่เพศเราเห็นว่านุ่งเหลืองเป็นพระ
นุ่งขาวเป็นผ้าขาวอันนี้มันเรื่องของผ้าเรื่องของใจนั่นต้องรวมมาสู่สมาธิภาวนาอันสมาธิภาวนานี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าลี้ลับซับซ้อนอยู่หน่อยเพราะอุปสรรคต่างๆนั้นมันมีมากแต่ถ้าความตั้งใจของผู้ปฏิบัติทุกดวงใจมีสัจจะอธิษฐานในใจของตนจริงๆแล้วอุปสรรคก็ไม่มีมาเป็นอุปสรรคไม่ได้ก็อย่างเราตั้งใจไว้ว่าถ้าข้าพเจ้าไม่ได้ภาวนาเสียก่อนจะไม่หลับนอนเป็นอันขาดจะมีโรคภัยไข้เจ็บบังเกิดมีขึ้นก็ตามเมื่อมันไม่รุนแรงจนกระทั่งว่าลุกไม่ขึ้นแล้วเราก็ต้องให้ได้นั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์พอสมควรจุดมุ่งหมายคือให้ใจเรานั่นแหละมีความมั่นคงหนักแน่นไม่หวั่นไหวไม่กลัวตายไม่กลัวเจ็บไม่กลัวแก่ไม่กลัวผีสางเทวดาที่ไหนทั้งนั้นได้เวลาปฏิบัติภาวนาก็รีบลุกขึ้นตั้งใจปฏิบัติรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่นไม่ให้ใจอืดอาดที่เศร้าเหงานอนไล่ให้มันออกไปให้หมดอุปสรรคแห่งการนั่งสมาธิภาวนานี้ท่านว่านิวรณ์ทั้งห้ามันเป็นอุปสรรคโดยเฉพาะนิวรณ์คือความง่วงเหงาหาวนอนตัวง่วงเหงาหาวนอนนี่เป็นตัวสำคัญถ้ามันเกิดมีขึ้นในจิตในใจในตัวของบุคคลผู้ใดแล้วไม่รู้เรื่องทั้งนั้นเวลาฟังเทศน์ฟังธรรมฟังอุบายธรรมต่างๆแทนที่จะได้จดจำเอาธรรมะคำสั่งสอนไปภาวนาละกิเลสในจิตในใจก็จำไม่ได้เพราะจิตมันไปหลับเสียหูมีก็เป็นหูกระต่ายหูกระเซ้าไปอย่างนั้นแหละฟังอะไรไม่รู้เรื่องเพราะว่าใจไม่ตั้งใจหลับอย่าให้ใจหลับไหลจิตใจจะไม่หลับไหลนั้นต้องเป็นจิตใจที่นึกน้อมอยู่ในภาวนาในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสัตว์ทั้งสังขารทั้งหลายย่อมมีแก่บุคคลเราใจต้องระลึกอยู่ในสิ่งเหล่านี้ให้มองเห็นภัยธรรมดาอันมันมีอยู่ในรูปนามกายใจของเรานี่แหละทุกเวลาว่าสิ่งเหล่านี้มันหนีไม่พ้นให้ใจนึกน้อมมองเห็นชราพยาธิอันมีอยู่ในร่างกายสังขารของเราอยู่เสมอจิตใจก็ไม่ง่วงเหงาหาวนอนใจไม่หลับเรียกว่าใจชื่นบานเบิกบานอยู่ภายในใจของตัวเองรีบเร่งภาวนาอยู่ทุกเวลาคำว่ามรณะกรรมฐานเราจะต้องเจริญให้รู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกว่าลมเข้าไปนี้ถ้าออกมาไม่ได้เราก็ตายลมออกไปสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายความตายในตัวเราในชีวิตจิตใจนี้มีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกมันตายได้ทุกเวลาไม่ใช่ว่าได้ข่าวว่าสกายแลบสกายเลิฟจะตกลงมาแล้วก็กลัวตายอันนั้นมันเรื่องหนึ่งมันกลัวตายแล้วก็ฟุ้งซ่านไป
ไอ้ตัวเรามันตายไปทุกวันทุกวันนั่นดูให้ดีอะไรมันตายความแก่ความชรานั่นดูที่มันตายไปโดยลำดับคนแก่สีสันวรรณะเป็นอย่างไรหูตาเป็นอย่างไรผมเป็นอย่างไรคนแก่นั่นแล้วมันตายไปคนแก่มักจะเจ็บเข่าเจ็บแข้งเจ็บขาเป็นนั่นเป็นนี่บ่อยๆเพราะอะไรนั่นแหละมันแก่มันเจ็บแล้วมันก็คือว่าตายไปโดยลำดับตาแต่เมื่อเด็กเมื่อหนุ่มดูอะไรพออะไรชัดเจนเวลาแก่เฒ่าทำไมดูอะไรไม่ค่อยได้จะดูหนังเสี้ยนหนังสือก็ต้องใส่แว่นเข้าแว่นนั่นแหละคือมันแก่เราให้นึกให้มันได้สอนใจเราให้ได้ทำไมจึงบ่นว่าเจ็บนั้นเจ็บนี้ก็เพราะว่ามันแก่น่ะมันแก่ชราแล้วก็มันตายไปโดยลำดับด้วยแต่เราไม่ได้คิดอ่านไม่ได้เพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญาก็เลยเข้าใจว่าความตายนั้นมันอยู่ข้างหน้าโน้นมันยังไม่ใกล้แท้ที่จริงวันหนึ่งมันหมดไปเราก็ตายไปแล้ววันหนึ่งคืนหนึ่งหมดไปเราก็ตายไปในคืนนั่นแล้วมันตายไปโดยลำดับยังเหลือแต่มันจะตายหมดลมหายใจเท่านั้นแต่เราไม่สงบจิตสงบใจไม่ภาวนาดูให้รู้ในจิตก็เลยมาสำคัญผิดคิดว่าเรายังไม่ตายง่ายๆเป็นความประมาทจงนึกอยู่เสมอเดี๋ยวนี้เวลานี้ว่าความจริงเราตายอยู่ทุกขณะทุกเวลาเสียงที่เราฟังอยู่มันก็แตกไปดับไปที่ดังขึ้นมาใหม่ก็พูดใหม่ความจริงมันก็ดับไปมันก็แตกกระตายอยู่นั่นแต่สติปัญญาของเราไม่ทันจิตมันก็ว่าวุ่นไปในที่ต่างๆการให้นึกน้อมภาวนาพุทโธในใจมันก็ไม่เอาจริงให้นึกถึงความตายก็กลัวตายเสียอีกถ้านึกบ่อยๆมันจะตายเร็วเข้าเพราะเรายังไม่อยากตายความตายนั้นมันมีกฎเกณฑ์อยู่ตามชีวิตของแต่ละบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับการนึกว่าเราต้องตายอันนี้เป็นอุบายปลุกจิตใจของเราให้รู้ไว้ว่าความตายนั้นไม่ใช่คำพูดเล่นๆเมื่อถึงเวลาแล้วมันก็แตกจริงๆตายจริงๆใครจะเอาไปไว้ที่ไหนไม่ได้จะเป็นคนชาติใดภาษาใดก็ตามถ้าเกิดขึ้นมามีรูปนามกายใจอย่างเราท่านทั้งหลายนี่แล้วก็ต้องตายแน่ๆไม่มีทางแก้ได้อันที่เราว่าแก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้คือมันยังไม่รุนแรงก็เหมือนกับว่าแก้ได้ถ้ามันรุนแรงแล้วไม่ว่าคนเด็กคนหนุ่มแก่ชราเอาไม่ไหวเหมือนกันการที่เรามีชีวิตขึ้นมานี่ท่านว่าเป็นลาภอันประเสริฐอย่างว่าถึงวันเข้าพรรษาเราได้มาวัดวาศาสนาได้มาทำศาสนพิธีจนถึงขั้นนั่งฟังเทศน์นั่งภาวนาปฏิบัติกรรมฐานอยู่เราไม่ตายเสียก่อนวันนี้เวลานี้ก็นับว่าเป็นบุญญาลาภมนุษย์ปฏิลาภโภเราเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์นี้ท่านว่าเป็นลาภอันประเสริฐได้แก่เราจะได้บำเพ็ญทานรักษาศีลห้าศีลแปดขึ้นไปเจริญสมาธิภาวนาทำความเพียรละกิเลส
เราไม่ตายเสียตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเดือนก่อนปีก่อนโน้นดูสิคนเราเพื่อนมนุษย์เพื่อนบ้านของเรานั่นมีกี่คนตายไปปีนี้ยังไม่ถึงวันเข้าพรรษายังไม่ได้มานั่งภาวนาตายไปเสียก่อนเยอะแยะทำไมตัวเราจึงรอดมาได้มาถึงวันเวลานี้นี่แหละท่านว่าบุญยังรักษาอยู่บุญกุศลที่เราทำมาในอดีตและปัจจุบันนั่นเองหากยังให้ชีวิตของเราเป็นมาได้ไม่ตายไปเหมือนคนทั้งหลายที่เขาตายไปแล้วเป็นบุญกุศลเมื่อบุญกุศลมาถึงวันเวลาอย่างนี้แล้วเรายังจะปล่อยให้จิตใจคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นนั่นไม่สมควรเลยจงสงบจิตสงบใจรวมจิตรวมใจบริกรรมภาวนาเอาจิตใจให้สงบระงับเย็นสบายตั้งมั่นลงไปเรียกว่าเอาใจถึงคุณพระพุทธเจ้าจริงๆเอาใจถึงคุณพระธรรมจริงๆเอาใจถึงคุณพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าจริงๆเมื่อเราทุกๆคนมานั่งสมาธิภาวนาหลับตาไม่ใช่ว่าหลับแต่เพียงตานอกใจไม่สงบไม่ได้อันนี้คือว่าปิดทวารปิดประตูหน้าต่างเท่านั้นแหละคนผู้โยในคือใจน่ะมันอยู่ภายในนี้ใจนั้นไม่ต้องไปหาที่อื่นไม่มีมันมีอยู่ภายในหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่เองตัวเราทุกคนนี้ก็หมายเอารูปประขันตัวจริงๆคือดวงใจนั่นแหละรูปร่างกายนี้เราจะเยียวยาพยาบาลไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้ไม่ให้ตายไม่ได้ผลที่สุดต้องตายคนเกิดแล้วต้องตายเป็นธรรมดาแต่ว่าในเมื่อเวลายังไม่ตายคือในขณะนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะพรรษานี้ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติภาวนาอย่าลั่งรออย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งเหมือนแต่ก่อนอย่าไปมัวอ้างหนาวอ้างร้อนอ้างเรื่องยุ่งยากต่างๆนานารีบทำแล้วก็เป็นอันว่าแล้วใจแล้วไปแต่กิเลสมารสังขารมารนั้นมันคอยอยู่หาวิธีขัดข้องอยู่ทุกเวลาเดี๋ยวก็การงานมากเดี๋ยวก็อย่างนั้นเดี๋ยวก็อย่างนี้ผัดวันเวลาอยู่ตลอดเวลาอย่าไปตามจิตอันนั้นเมื่อได้เวลาแล้วให้ลุกขึ้นตั้งอกตั้งใจปฏิบัติในหน้าที่ภาวนาของตนให้ได้ไม่ได้อย่าไปอ่อนข้อต่อกิเลสถ้ามันโกหกพกลมว่าหยุดเสียก่อนคืนนี้ไม่ต้องนั่งภาวนาคืนหน้านั่งภาวนาก็ได้แต่ลองเธอถ้าเราไปหลวมไปตามมันแล้วคืนหน้ามันก็หาข้อแก้อีกลองทายตั้งแต่เกิดจนตายหาเวลานั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ก็ไปติโน่นตินี้ว่าเป็นเพราะเหตุนั้นเหตุนี้จึงไม่ได้ภาวนาไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพราะความไม่ตั้งใจในใจของตัวเองนั่นแหละยอมให้กิเลสมารสังขารมารมันมาเป็นเจ้าหัวใจเวลาจะสร้างบุญบารมีของตนให้แก่กล้ามันมีอุปสรรคหาอุปสรรคมาขัดขวางอยู่ตลอดเวลาเราอย่าหลวมตัวหลวมใจเข้าไปจงระลึกโยเสมอว่ากิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงนี้จะหมดไปสิ้นไปได้ก็ด้วยการภาวนาไม่มีทางอื่นใดมันจะหมดไปเองสิ้นไปเองไม่มี
กิเลสจะหมดไปสิ้นไปเราต้องนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมบริกรรมภาวนาก็ดีพิจารณาร่างกายสังขารของเราก็ดีเป็นหน้าที่ของเราโดยเฉพาะอันรูปร่างกายของคนเรานี้พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าท่านให้กำหนดให้เห็นว่าร่างกายของเราทุกๆคนนี้ก็คือว่าธาตุดินที่มีหนังหุ้มโยภายในที่แตะต้องได้นี่ได้ชื่อว่าธาตุดินธาตุน้ำก็ได้แก่น้ำเลือดน้ำเหลืองจนกระทั่งถึงน้ำมูดอันนั้นธาตุน้ำมันประชุมกันอยู่ในตัวอันนี้แหละทีนี้เมื่อธาตุดินธาตุน้ำปรุงแต่งขึ้นมาอย่างนี้แล้วธาตุไฟมันเป็นธาตุที่มาอาศัยเข้ามาอยู่ในธาตุดินและธาตุน้ำนั้นธาตุลมก็เหมือนกันเป็นธาตุมาอาศัยแต่ก็สูดลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลานั่นแหละธาตุลมหรือเราทุกคนฟังเสียงเทศเสียงธรรมคนพูดนกร้องอะไรก็ตามก็ธาตุลมนั่นแหละสูดลมหายใจเข้าไปก็พูดออกมาพ่นออกมากระทบอักขระในปากในคอก็เป็นภาษาคนเป็นภาษาสัตว์ไปนี่ให้พากันรวมจิตรวมใจตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงลงไปจิตใจใดที่ไม่แน่นอนไม่มั่นคงให้พากันเลิกละปลดปล่อยออกไปตั้งใจให้แน่วแน่เด็ดขาดลงไปว่าปีนี้พรรษานี้เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะต้องปฏิบัติบูชาภาวนาให้เข้มข้นขึ้นไปโดยลำดับผู้ที่จะรีบเร่งภาวนาปฏิบัติบูชาเดินจงกรมให้เจริญก้าวหน้านั้นจะต้องระลึกถึงพระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นองค์ที่แรกลองลงมาก็พระธรรมมีในคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสชี้แจงไว้ให้ชื่อว่าพระธรรมลองลงมาก็พระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายนับเป็นอสงไขยอสงไขยท่านที่ได้ดับขันธ์เข้าสู่นฤพานไปแล้วจนตลอดสงสาวกในสมัยนี้อีกเราจะต้องนึกถึงเจริญในใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามนี่แหละเป็นสรณะที่พึ่งเราต้องเจริญอยู่เป็นเน็ตติดต่อกันไปเมื่อแยกว่าเป็นสามคันย่นย่อเข้ามาก็รวมโยในพุทโธนั่นแหละพุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนพระธรรมก็อยู่ที่นั้นพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายก็อยู่ที่นั่นแหละไม่ต้องไปหาที่อื่นมีอยู่ในใจทุกๆคนอันการภาวนานั้นอุบายใดมันก็ดีทางนั้นแหละถ้าเราเอามาปฏิบัติมาพิจารณามาบริกรรมพุทโธคำเดียวอาจสามารถจะได้สำเร็จเป็นพระโสดาพระสกกิทาคาพระอนาคาเป็นพระอรหันตาได้ไม่ต้องสงสัยมันขึ้นโยกับผู้ประกอบกระทำคือดวงจิตดวงใจของเรานั่นเองถ้าใจของเราไม่ตั้งมั่นลงไปเป็นใจงอนแง่นคลอนแคลนไม่หนักแน่นกระทบอารมณ์ใดก็ว่าเววิตกวิจารฟุ้งซ่านไปนั่นคือว่าไม่ได้มาพิจารณากายกตาสติกรรมฐานของตนว่ามันมีความแก่ความชรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยมันรอความตายอยู่ทุกเวลาเราจะมาหลงยึดหลงถือว่าตัวเราของเราตัวข้าของข้าจะไม่ให้มันเป็นอะไร
าวนาเล็กๆน้อยๆยังวางขันธ์ทั้งห้าไม่ได้ลองเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะมืด8 ด้านขึ้นมาอย่าว่าแต่คนธรรมดาแม้พระภิกษุสงฆ์สามเณรในทางพุทธศาสนาถ้าขั้นที่เรียกว่าได้แค่ฌานเพ่งโยในอุบายใดอุบายหนึ่งจิตใจสงบแต่ยังไม่ได้ละกิเลสเป็นสั้นๆส่วนๆนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันเริ่มหมดแหละมืดละเพราะทุกขเวทนานั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความตายมาถึงมันเป็นภัยที่ใหญ่หลวงที่สุดไม่มีอะไรที่จะไปทัดทานได้ทีนี้ถ้าจิตใจของผู้ภาวนานี้เป็นจิตใจอันมั่นคงในสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเราแยกออกได้จากจิตและจิตก็ไม่ไปยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรานั่นแหละจึงจะไม่เดือดร้อนวุ่นวายในเมื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเวลาตายเพราะจิตใจนั้นถ้าหากว่าจิตใจมันสามารถอาจหารแล้วชีวิตของคนเรานั้นทิ้งเมื่อใดก็ได้อย่างพระพุทธเจ้าเมื่อท่านได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านจะดับขันธ์เข้าสู่นฤพานในคืนวันนั้นมันก็ได้แต่ด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่โลกทั้งหลายพระองค์ก็รักษาชีวิตไว้ได้ช่วยเพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายเทวดาอินพรหมยมยักษ์ทั้งหลายให้ได้ไปสู่ที่ดีที่งามที่พ้นทุกข์พระองค์ก็อุตส่าห์พยายามอยู่ในโลกกับมนุษย์สมัยนั้นตั้ง45 ปีพระองค์มีความอดทนขนาดไหนเราทุกคนที่ได้ฟังธรรมในทางพุทธศาสนาได้ภาวนาได้ปฏิบัติบูชามากน้อยตามส่วนก็อย่ามีความท้อแท้อ่อนแอในดวงจิตดวงใจเพราะว่าจิตใจเป็นสิ่งสำคัญในตัวคนเราคนหนึ่งนี้จิตเป็นใหญ่ท่านเป็นใหญ่กว่ารูปร่างกายรูปร่างกายนี้ท่านเปรียบเหมือนอย่างว่าเป็นบ่าวไพร่ราษฎรใจนี้ท่านเปรียบเป็นเหมือนพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินจะใช้ประชาราษฎรให้ทำอะไรได้ทั้งนั้นท่านจะฆ่าทิ้งก็ได้ใจนี่ก็เหมือนกันร่างกายนี้ถ้าหาว่าใจไม่ดีใจไม่ภาวนาใจไม่มีทานไม่มีศีลใจโมโหโทโสมันก็พาทำชั่วตลอดเวลาอันการทำชั่วนั้นผลชั่วเมื่อมันมาถึงต้องเดือดร้อนวุ่นวายด้วยกันทั้งนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนว่าความชั่วนั้นอย่าพากันทำเสียเลยดีกว่าทำบาปอย่าไปทำเพราะว่าบาปมันเดือดร้อนวุ่นวายเมื่อภายหลังผลสะท้อนย้อนมามันไม่น่าดูไม่น่าฟังไม่น่าเห็นมันเป็นเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจทั้งกายทั้งจิตพระพุทธองค์ท่านจึงสอนว่าบาปอย่าพากันทำให้ละเสียบุญกุศลทานศีลภาวนาให้พากันประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นสิ่งใดไม่เกิดไม่มีขึ้นก็พากันประกอบกระทำให้มีขึ้นเหมือนว่าจิตเราไม่สงบเราก็บริกรรมภาวนาลงไปเอาให้สงบระงับได้
ไม่ให้จิตใจท้อแท้อ่อนแอกลัวตายอย่างเดียวเท่านั้นแหละทำได้หมดบางคนก็คิดว่าทำไมหนอข้าพเจ้าจึงไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอยากจะให้บรรลุมรรคผลนิพพานเสียทีเดียวมันรู้แล้วรู้รอดไปนี่แหละถ้าเราต้องการอย่างนั้นจริงๆก็นี่แหละทุกลมหายใจต้องตั้งใจใหม่ในพรรษานี่แหละตั้งแต่วันพระวันศีลวันนี้เป็นต้นไปเอาให้มันได้ทุกลมหายใจไม่ว่าภาวนาบทใดพิจารณากายกตาสติกรรมฐานก็เอาให้มันได้ทุกลมหายใจนึกถึงความตายให้มันได้ทุกลมหายใจนึกถึงพุทโธคุณพระพุทธเจ้าให้ได้ทุกลมหายใจทำจริงๆให้มันเข้าถึงจิตใจจริงๆแล้วมันจะเหลือวิสัยของผู้มีเพียรไปไม่ได้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ไปได้ก็เพราะความเพียรความเพียรความมันความขยันขันแข็งภายในจิตใจของแต่ละบุคคลนั่นแหละเมื่อมีขึ้นในจิตในใจแล้วก็พากายวาจาจิตทั้งหมดทั้งมวลก้อนนี้ทำอะไรได้หมดทั้งนั้นมันขึ้นกับความเพียรความหมั่นของบุคคลความตั้งใจแน่วแน่มั่นคงในใจของตนเพราะในใจนั้นใครจะมาบังคับบัญชาให้ทำตามอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าตัวเรามองเห็นผลประโยชน์ว่าทำอย่างนี้พูดอย่างนี้ภาวนาอย่างนี้สงบจิตจะสงบใจอย่างนี้นำความสุขความสบายมาให้แก่ตัวเราจริงๆไม่มีใครบอกผู้นั้นจะตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาทุกคืนคืนไหนจิตใจเลาะและหวั่นไหวไม่สงบระงับเราไม่ยอมอย่างเดียวล่ะเอาชนะได้ถ้านั่งมันง่วงเหงาหานอนเราจะมานั่งทำไมยืนขึ้นบริกรรมภาวนาอยู่ทีนี้ถ้ายืนขึ้นอยู่ยืนอยู่ยังมีความง่วงเหงาหานอนแล้วก็เดินสิเดินกลับไปกลับมาคือว่าเคลื่อนในร่างกายเคลื่อนไหวไปมาไม่ให้ความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถมให้จิตใจบริกรรมภาวนาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ภายในจิตใจอันนั้นทีนี้คนเรามันไม่เอาใจมาจดจ่อในข้อวัดปฏิบัติที่ตนจะประพฤติปฏิบัติภาวนาอยู่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายสังขารก็บ่นว่าเราไม่สบายอย่างโน้นอย่างนี้อันโลภขันธ์นี่ใครจะให้สบายตลอดตั้งแต่เกิดจนตายนั้นหาได้ยากไม่มากก็น้อยมันถึงมีเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆอยู่นั่นแหละถ้าเราไม่ยึดไม่ถือใจของเราก็จะได้มีโอกาสมีเวลาตั้งหน้าตั้งตาตั้งจิตตั้งใจภาวนาอยู่ทุกเวลาการภาวนาที่จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเกิดมรรคเกิดผลเกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาจหาญขึ้นมานั้นจะต้องทำไปไม่ให้ขาดอย่างเราเคยไหว้พระสวดมนต์เสียก่อนจึงค่อยนอนอย่าให้มันขาดถ้ามันขาดวันหนึ่งวันสองก็ขาดถ้ามันไม่ขาดวันหนึ่งวันสองก็ไม่มีขาดทำได้อย่าอ้างว่าเป็นนั่นเป็นนี่ก็มันยังไม่ตายยังนั่งภาวนาได้ไหว้พระได้ก็ไหว้ลงไปอย่าไปเชื่อไปฟังกิเลสมารสังขารมารภายในจิตอันนั้นเรียกว่าทำใจให้มีสติอยู่เสมอระลึกได้อยู่ทุกเวลา
ทำใจให้มีความสามารถอาจหาญอยู่ในใจของตนอยู่ทุกเวลาไม่ให้จิตใจมันอ่อนแอท้อแท้กลัวเจ็บกลัวไข้กลัวเป็นกลัวตายกลัวมันทำไมกลัวกิเลสมันก็ละกิเลสไม่ได้สิเมื่อไม่กลัวกิเลสแล้วก็ละกิเลสได้ดูพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็เนื้อหนังมังสังมนุษย์ลูกมนุษย์นี่แหละแต่ท่านไม่ยึดมั่นถือมั่นแค่ความสุขความทุกข์อันมีอยู่ในโลกประคันท่านเอาสมาธิภาวนาจิตใจภายในเป็นมาตรฐานลงไปวันไหนเวลาใดท่านก็สงบจิตใจของท่านให้เยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยนอนทุกๆคืนการกินการนอนสนุกเฮฮาท่านถือว่าเป็นภัยอันตรายเราไม่ต้องไปเกี่ยวเกาะกังวลตั้งใจให้แน่วแน่มั่นคงอยู่ในดวงจิตดวงใจของตนจริงๆดวงใจนั้นเราฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่ที่นี่ก่อนนั้นและดวงใจไม่ต้องไปหาที่ไหนล่ะดวงใจผู้รู้โยมันรู้โยตลอดเวลาแต่เราไม่รู้ตามความเป็นจริงอยู่นะไปหลงตามโลกตามเสียงตามกลิ่นตามรสเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุดผลที่สุดก็ไม่รู้ไม่รู้ก็ยังมีรู้อยู่ในนั้นดูให้ดีตั้งอกตั้งใจลงไปเอามันทุกขณะทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกความอ่อนแอท้อแท้ในดวงใจไม่มีเป็นจิตใจอันหนักแน่นมั่นคงไม่สะทกสะท้านต่อภัยอันตรายใดๆทั้งหมดเรียกว่าพุทโธอยู่ในดวงใจนี้ธัมโมอยู่ในดวงใจนี้สังโฆอยู่ในดวงใจนี้บุญบารมีอยู่ในดวงจิตดวงใจนี้ทานศีลภาวนาทั้งหลายแหล่มารวมอยู่ในดวงใจนี้นี่ก็คือจิตดวงที่รู้อยู่ในตัวในใจเราทุกๆคนจงรวมจงสงบเข้ามาตั้งมั่นในจิตใจดวงนี้ให้ได้เอาจนจิตใจดวงนี้สามารถอาจหารขึ้นชื่อว่าภาวนาหรือว่าทำคุณงามความดีแหละมันจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขนาดหนักขนาดไหนก็ตามให้มันทำได้ที่ไหนไม่ได้ไม่ให้มีในดวงจิตดวงใจนี่มันก็ได้เท่านั้นไม่ใช่เป็นของยากเป็นของเหลือวิสัยถ้าเหลือวิสัยมนุษย์คนเราประพฤติปฏิบัติไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านจะเทศสอนไว้ทำไมพระธรรมวินัยคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทรงสอนนี่มันเพื่อมนุษย์เราโดยเฉพาะมนุษย์เรานี่แหละจะต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาจริงจังภายในจิตใจของตนคนอื่นผู้อื่นเขาไม่ทำช่างเขาเป็นไรตัวเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติภาวนาเอาจริงเอาจังภายในจิตใจของเราเท่านี้ก็พอดวงจิตดวงใจผู้ได้ยินได้ฟังโยในขณะเดี๋ยวนี้มีโยที่นี่ตัทธะในที่นี่ให้พากันรวมสงบเข้ามาตั้งมั่นในใจของตนให้ได้นี่เป็นอุบายภาวนาในทางพุทธศาสนาเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วให้มนสิการกำหนดจดจำไว้ณภายในแล้วน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนยัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง